เบียกบุกเสียงทว่าองคาเบียงนาไปนางเปสักเทอวังเลียนเจสุปัสยันตัวลุงดำทุยกอมาสาฮีฮาเลลูยาฮาเลลูยานักปีตะเกนลุงดำเป็นตัวขาเป็นกาลงานิพิกาลงาอมฮีตัวนี้เตนตานอิกิปยักขบอิสินขบอิสิเดียโมตัวปาทูโตโฮลิมนาอินเนโซตัวนี้อาการลีนาองสวาฮีตัวมันนาหุริเข้มเปองอับสักดีนะปาเสียนคุบตัวอังกัดเจลนัวมาอามันหุ่นเข้มเปองอับสักดีนะเสียนคุบเจสุเมนโตอาสามีนี่อาเมนอาเมนทงเงินนาโตองอับสักตาปาโตปันวางเปียกสักตาเห็นหายเลียเดียกกินะอมจะต่ออากิปันเซลิมาบางเงนะตุนอากิปันดีงาตุนี่ทุลูต่างเตลเป็นอัตตาไตนาทุลูงมสุกเห็นสินะปอลปีเลเซียนเท่านานับบัตรขันนาฮิดีฮีอินอัตตาไตนางมสุกดีฮีลายเส้นต่างตั้มเปิกมาอินสินะอาจนวมเตจงนาเรดิอุนลาเสียมต่อเป็นนะฮักสินโตฮีนังเล็กขบิกรรมอิจฉาหุ่นสุงนะอิตุนตันเชียงะเปอร์เซ็นต์ถูมาตะเกียบลุมเดนะอาการส่วนนิ่งเตฮีอดียกินาดีเซมบาข้าฮีนะเจสุสวดต่างทุกของสุดแรงทรงสุดดิ่งบาฮีไอหางนะซัลมอนนะเสียเตนทรงเกนไลดิ่งไอมันนะจีนะตัวลำกองต่างเตลเกียตัวนี้นะปอลพิเลเซียนเท่านาจีกองต่างเตลฮีปีตามาซาเลียนขัดอเนวสอมเลงาสอมเลกุกอหงสัมปาอาเซียงทมาบังอินในนาเข้มเปวานาเซียงทุนบางยามจิเลเกยมาเซียงทูกันเจียงอินโนเตอินซงนาเซียงทุนปอลปีจิเจียงอินาโตปันอามิเซียงทูดีงาเลยตุงมีเตลเกียงปรินาหงสับเขียดอิหิมันนะหงสัมปาอาเซียงทมาบังอินะนังเละเกยจงอิเซียงทูอากูลีอิเซียงทูกิสามีจิฮิมุนินองลักฮีเอสายาสอมทุมเลงาต่างหยาดตัวลายะลำปีขัดอมดีงาลำปีเสียงโทกิจดีงฮีอาเสียงเล่ามีเต้นตัวตุงตอนไงเล่าดีงูมีให้เต้นตัวลำปีอาจุยมีเตเขียลสักนอนเล่าดีงฮีฮิตากาตัวลายะลำปีขัดอมดีงาลำปีเสียงโทกิจดีงฮีจีอาเสียงเล่ามีเต้นตัวลำปีตอนไงเล่าดีงจีฮาเลลูยาตัวอะไรลำปีขัดอมดิงตัวเป็นอาเซียงโทลำปีจีนักเจียมเตะจีเย่แต่มันนะอามิเซียงโทเตะเป็นตัวอาเซียงโทลำปีอาเจียมเตะเป็นตอนดิงจุยดิงจีฮิมุนนะองลักนะองปุลาฮีเจสุนอาเซียงโทดิงินหงเตฮีทุลูตาขัดงมโตเลวเว้ยเจสุนอาเซียงโทดิงินหงเตฮีเฮบีอาเลียนซอมเลทุมอันเอวซอมเลนี่เฮบีอาเลียนซอมเลทุมเนวซอมเลนี่ตัวมาบันเจสุนอามาสีต่อมีเตอาเซียนทุกสักนาดิงินขบิกองขากพลมาสีนาอัฐวะฮีเจสุคริสต์อาศิสันโตหงตัดเขียดนาหางินมีแค่เป็นเซียนเท่านาลำอจวนเทีมีแค่เป็นเซียนเท่านาอ่างเทีฮาเลลูยาตูนทุลุดังขัดองไปเซลดิฮีฮิลเจียนนางไปมันโลดิงไกมันนะทุลุดังอัตตาไตนะอดองตอมมะมันนางไปเซลดิฮีเซียนเท่านากิตังสับนาจีเซียนเท่ากิตังสับนาทุลุขัดอมกี้ฮีเฮบีอาเลียนซอมเดนีอันเอลซอมเดลีซอมเลงามีแค่เปิลโตนักกิเลมุนอาเซียงเท่ากำตัดนาณพามัตงินเดลินตัวเซียงเท่ากำตัดนาลวินกัวไม่ปัสยานมุโลดิฮีเซียนเท่านาณพามัตงเดลินเซียนเท่ากำตัดนานั่นนี่มัตงนากัวไม่นา
เสียนเท่านาโลต่อปัสยานมุโลดิงฮีเจนะฮิมุนานักกิเกลฮีปุ่มปีลุงซิมคาเสียงเท่านาทุลูดองตำขัดองไปกี่เกยปุ่มปีลุงซิมคาเสียงเท่านาเทศอเดลกามาซาเลียนงานแนวซ้อมนี่ละทุมนบสังนาหงเปียปัสยานมาอินโนเตเข้มเปหงเสียงเท่าสักตาเห็นโนเตลุงซิมนักขาเลนับปุ่มปิวอีเต้าป้าเยซูคริสต์หงไปกี่เจียงินโมสังนาโตกิบนักกิเปลนาดีงุนหงเกมตาเห็นโตปันทุบางเปียสักตาเห็นตัวนี้นาเสียนเท่านาคิสัมมาไม่นะเดินเชนะหมวกเป่ากำเป่าเสียนเท่านาแต่จงไปลายดีงี้นับบัดปีนี้นะปีตามาซาอเลียนขัดอันเอวซ้อมเละกุกเดนินาฮิเป็นซิมขึ้นนาสุยกิงนอนเกนี่อินเสียนเท่านาอินมีเข้มเปล่าอาดิงอฮีฮีทุลุนเอวขัดโกรินนี่นาอเลียนเซอันเอวขัดตัวไอจังอินไกเตโอตัวทุจยมนาเอเตโตกิกุมอีจางอินอีปุ่มปีกีหวยนาเตเลลุงซิมกีหวยนาเตเข้มเปล่าโตกิเสียงโทสักินปัสยานกีตาอินอาเสียงโทกำตัดนาโตดิมินอมนีตัวนี้นะอีปุ่มปีเสียงโทกำตัดนาโตกิเซมากิปัวอาตัวโตอินนตากดิ่งนะฮิลายมุนาฮิลายเสียงโทมุนองฮิลฮีซุมุนปันเสียงโทนาซุมุนปันเสียงเท่านาจอมาเลียนซ้อมเนี่ยทุบอันเอวซ้อมเนี่ยนี่ซ้อมเนี่ยทุมจานเบยเด็กตักตาฮีซูนของนายเจ้าฮีตัวจังอินขมียลกำตันนาปายเขียอินขวากาลนันนาสิลนีปอยเข้มเปียวกุยเทยจุคำล้วนนาอฮีทรงอินหงนาลันนากีหวายกิตนนากิเดมนาอฮีทรงอินตั้งอินส่วนลายตักมาบังอินอากิโลมินกัมตานีฮาเลลูยาแต่ไม่นะจุคำนานูเลปากิลุงกุลนาจิเตจงฮิลมานะนั่นนักเกณฑ์ฮีจังนาเปล่านาเลียนซ้อมนี้อันเอวขัดจุนเอเตเลอวิสันเตจงดิงอันเนเปกินนิตุมดิวฮีจิโมฮีจุนเอเตเลอวิสันเตจงดิงอันเนเปกินนิตุมดิวฮีอันอย่างเดียกินะปัสยันทัวหินายเราเลยตุ้งมาปันจงจิงสังทอเพตาจุนเอนิตุมดงอันเนเตบังไอเปาปีเฮ็ดเราหางินะไอลุงซิมขัดินลำดังกิสมาโมแต่เมื่อโลกิสุงปันนะเก็บังขังเขียนะนูเลปาเตยปีผู้ปันนัตงนะอายินะอินอามาเป็นเนเนโซไม่จินีอินตัวบ้าก็ไงสุดเตตัวหุ่นลายมีเตอมูเสียดิงมีเตองบังจิมูตัมอีเทเราห้างมีเตไอยินกวนองบังจิเกดุตัมจิของกะลุงสิบังเลียนมาไปแต่เมื่อนะจุเนกนาอุยสันนาจิเตจงอีกิดอกมาเดนะอีปัสยันทวินองฮิลฮีเปล่านาซ้อมนี่แหละทุมซ้อมนี่แหละขัดโปลินจุคำเทเตอินปัสยันกำอลัวเกดิงอุฮีนัจีฮีแต่เมื่อนะจุคำนาทางตัดนาอาเซียงโทโลนาลิมเป็นวันกำโตกิกำละมาจีนะสอลปากปอลนักเกนี่จอมาเลียนขัดซ้อมนี่แหละกว่าซ้อมทุมนั่นนี่เสียนานำเข้มเปลวอฮีหอยโลนาหวยหำนาขัดเล็กขัดกิเสียสักนมนามิถานากิตนนาเข้มนาอาเซลัมเบกเบงไงสุดนาจัวเกนนามีเกนเสียนนาตัวบังอากำตะเตอินสีนาถวกดีงูฮีแต่ไม่นะอีไลเสียงเท่าบังเลียนนะอาสิมเฮียไงนับบัดปีทุมนาเตบเละมวนเตบเละมวมปั้นเสียนเท่านาทุลูเตบเละมวมปั้นเสียนเท่านาก่อนมาซาเลียนกวนเฮลซอมนี่เลยงาปอยคำนาสุงะอากิเดมเตเข้มเปวินนาเข้มเปวะอปุ่มปิวขามจิบเทยูฮีตัวเต้นอวุลเทปักกูลอ่างนบมันินกิเดมูฮีเอเตอินอากิเซเทโลงานาดีงินอาหารเจียมอีฮีฮาเลลูยาเจียงนะเนกเละโดนปั้นเสียนเท่านาเนกเละโดนปั้นเสียนเท่านาฮิกิฮีที่ละกินนาเลียนซอมเดลีอันแนวนี้ปันชุมนาเตเป็นตู้ปานปัสยานุตุงะ
asyang tho mi te na hiu a leitunga om mi te sung panin ama nei ding a to pai no te hong tel hi a ki huai na khat pe na ne ke ding o hi to pan huang pe sakta hen nek na don na zong ikep ding ikam te muk te kep zo di na himun ong gen hi lung sim pan na kilunggul na mit mu na pan na du na te pan na pi tai pum pi te isian tho sak ding thu pi ma ba hi thu lu khat om lew pum pi kep na ding pan sian tho na pum pi kep na ding pan sian tho na rom alian som ne ne khat toy cheng u te naw te o ahing biang na asyang thole pasien de na to kituakin na pum piu pasien kianga na piang na dingun pasien he pi na to kong thum hi bahayam chile tua bang hi na in akilom biang na sep na a hi hallelujah siang na kizep na lama sian thona biakin zuan tu ni bang biakin zuan in ahang ina sep pon to zuan khaleng mit mu na pan ong kilom lo in toy mai na pasien biak buk to jang tua kilom lo ina khe pe ulak pan na asyang pen ahoy pen inai zo ke zong ina inai sa sung pan ahoy pen le asyang pen to ke se pen biak na puan Chris lim puak na limi chi jong pulak nuam hang kisem na lama sian thona thil kinalian som ni le ni aneunga numain pasal puan khat pe sil lo dinga pasalin zong numai puan sil lo ding hi bangangyam chile hibang gam ta pe ma to pa pasian tunga ki huai a hi ki huai hi ching ya hi in hilam nun zia bang pen pasal khatin apasali na hem khian numai na bul numai na anumai hi na hem khiai na pasal na bul chi khong om lom ai ve en nak da huai ma mai te ma na tua gen lo pasalin numai puan azat le numai jong pasal puan azat le to pa mu na ki huai hi ching ya te ma tu ni na kisep ki puan na sil le ten dong azong sian thau ding na to pa nang le ke yong de hi to pa mi tha thu pi ra tang ta hen hallelujah itun nang khopi pen siang thau lo ma mai chang na hi te ina sung tang thei lo ding chi ki mo hi mit mu na a sian thau na che lew mit mu na pan siang thau na zong ma sa lian ni anel som le guk pum pi de na mit to mu in i de te mi te ki sak thei pi na te a hi leitung na te khem pe pen pasian to akizom thu hilawa leitung to akizom thu a hi mit mu na so ma kwa che mai ni tua khem pe pen leitung lungul na to kizom hi chimo hi mu na mo te mana mit mu na pan so iki kep ma ding a thu pi hi la te za le khat tang thum mit mu na pan inun tang na aselamin hong pai pi mit mu na pan ki kep ding a hi hallelujah aselama hong pai pi mit pen kep ma ding ki sam hi china hemonin ong hil hi namat pili na thugen na pan sian thona adya kana pulpit alua thei den upasia te khong bang ki kep phat de huai hi mi khem pe kampau na thugen na pan ki kep huai ma a hi jong tua sunga khai khia hi len pulpit alua den thei te pulpit lua thu again thei de te bang azut de wina ki kep kol ma phadia hi e kampau na anai nong kam nau nong khong akilom lo biak in to pel temple to akilom lo khong kisang khatai me na to pen ikidop ma ding thugen na pan sen thau na e phit alian nga neuli akilom lo wa kampau na le chiam nui hoi lo chi te zong na jang ke yun pasian to lungdam ko na kam na pau zo un hallelujah toy mana tu ni na thugen na kampau na pan zong imuk te zang mak mai na aging khia pen lelewan ke kala leng ina khat pe tunga atu hi mo hi tang laya
zunun gal nun laya doi sapu te in gen te nana bum leng ai leng bang kha thei bum leng ai leng bang kha theu cheve khoi mu zang ai zong ina kaw phe in loi zang ai zong inaตัวบุมเลงไอเลยเป็นภูมิสัมสันขาดทยาตัวเป็นอากามเสปาตัวอากามเสนุตัวตุเทีจีแต่แม่ตัวนี้นะอีกกำเป้าหมวกเป่านาเตปันส่งอีกเก็บมาดิ้งอธุปิดมานาหิมุนากิลังฮีลุงซิมเซียนเท่านาจีลุงซิมต้องลุงตังปันเซียนเท่านาลูกกาเลียนกอกแนวซ้อมนี่เลยนะมีหอยปายินอลุงซิมสุงะทุหอยเต็งหงสัวเขียมิกิโลปายินอากินโลนาเต็งหงสัวเขียฮีบางหางยามจิเลมีเตเป็นอามาลุงซิมสุงะอมบังบังอาหงเป่าเขียอุอาฮีกิจยันไม่เตมีหอยปานอาลุงซิมสุงะถ้วยเต็งหงสัวเขียอาลุงซิมสุงะอ่างไงสุดอาคุยตัวเต็งหงสัวเขียมีหอยโลปาอินซงอาลุงซิมสุงะอากิคอลหอยโลนาเข้มปหงสัวเขียจิมโอเคเวอันนี้อัวเป่าแค่ตัวอาเฮียงนะอาหอยโลเป่าแค่ดิ่งสังอาหอยกำมัลอาซังสดดิ่งนังเละแค่ตัวปาดองเทีคุณแบงคอมนี่ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาหางะมาใหม่ไงตัวเป็นลุงซิมเซียนเท่านาเฮียทุลูมอเสียงนะมาเตเลียนงาอันเอวเย็ดลุงซิมเซียงเท่าเต้นทุพาอ่างาดิ่งอุฮีบางอย่างยามจิลอามาวเต้นปัสเซียนมุดิ่งอุฮีเอเมนลุงซิมเซียงเท่าลุงตั้งลุงซิมต้องเสียงเท่าฮิเป็นอเกนนาฮีลุงซิมเสียงเท่าเต้นทุพางาดิ่งบางอย่างจิลอามาวเต้นปัสเซียนมุดิ่งอุฮีนัดจริงยาที่ทุลูขัดนุไม่เละภาษาเกกาลเสียนเท่านานุไม่เละภาษาเกกาลเสียนเท่านาก็เราเสียเลียนทุบแนวงากุกนูเล่ป่าโมนาอักิโลมโลกำตันนาหูนาลันนาอหอยโลลุงกุลนาเล่มิลิมเบียงนาน้ำขัดอาฮีน้ำขัดอาฮีมันินหวยหำนาอาฮีโนเตสุงาอมเลยตงลุงซิมเตนัสสิสกุลอามาถูมังเล่ามีเตตุงะฮิบังกำตันนาหางินปัสยันเฮนาหงตุงฮีจีแต่เมื่อนาหูนาลันนาดูหำนาหวยหำนาเตปนินะปัสยันเฮนาหายกิบัวปัสยันเฮนาหายองตุงจีนะฮิไลมุนานักกิเกลฮีแต่เมื่อนูเล่ป่ากิลุงกุลนาเกนเตนะจงอามานนูปะกบปายอมคิดเตตัวเตปัสยันินสัตขวดองเปียฮีเสียมปีไปนะจงองเล็ดชาตินะทุพาองเปียกไอมันนะนูปะกบเตสัตขวดออกมาตัวเล่าเป้มาเป็นนูปะกบไอหินายเล่านุงอักไลตังวาลายจุลตัดนาเตเป็นจัดเหล่าดีนะฮิมุนาอิไลเซนทวะองเกนฮีเฮเบียเลียนสมเนทุมอเนวลีกอรินมาซาเลียนกงอเนวกัวมีสีโตอโมเตอินทุ่งไอเซนทุ่งไอสุนเทโลมีฮีอามาเลอามาอากิสุเซโตมอาฮีมีสีมีตาโตอโมเตอินทูอ่างไอสุนเทโลมีฮีอามาเลอามาอากิสุเสียอามาเลอามานุนตานาอากิสุเสียฮีจีนะฮิมุนานักกิเกฮีเปล่านาอเลียนก็สอนทุมนั่นนี่ปัสยันทูเอามีเตนุไม่เลภาษาเกกาลโมนาบอลโลนาดิ่งินกิเกมินเสียงเท่าตะกินหนุ่งตัดยิงโอเฮฮาเลลูยาทุ่มมีเตบังจินุนตาดิ่งจีอานูเล่ป่าโมนาบอลโลวินเสียงเท่านุนตานาโตอามาปุ่มปีเกมดิ่งจีฮาเลลูยาแต่มาตัวนี้นะตุนไอ้บังอลามเตไอเวเสียนลาเตโอยาเสียนขวงเตตุมาอลามเตไอเวไอ้อัปปลัมปันอามาฟรายไซมีเตคองอามาปิลลัวองนักเอตักเตนูเมเลภาษาอีกินออกขาคององนักอุยพันมาเวมอตัวดงอามาองสิสีมาเมไอ้หางานาตัวนี้นะฮิซาตัมซานาเออิลามไลตักินะอากัวตกินอกชีจอกเอนิเตลตัวนเกียไอ้ยังเทมจิกัดนูไม่กิ้วขัดอินอกขาคองมาต่อตัวของเป็นเหมาะนาเลียนของเนี่ยนะองกิวผ่านใช่ฮิตัวบางดาเนี่ยนะอีนาเข้มเปลองเกียนจิกมานังเลกเกฮีจีเป็นไอพอกเนี่ยนะอีเขียนนวมกี้ขี้นำมาปีงานาซุมเน็กซิมนาปันเสียนเท่านาซุมเล็บไปจัดนาปันเสียนเท่านา
Korin masa alian guk aneu som inai na tai zat zate Korin masa alian guk aneu som sum gutate huai ham du hop te zu kham thei te hang san ko se te zo tho bola sum sut te in pasian gam alu ke ding u hi amen aman lawa gam tat na aman lawa nga na lim zo age ni pa hi tai me na sum nga na pan sum zat na pan sian tho ding zong ipasian thuin te hi chi ikipok sang nuami pasian biak in le sian thona hileo leo thulu pasian biak in le sian thona late som kwale thum tanga na thupiang na te in ahi tak tak ahi hi to pa o siang thona in aton tungin na in to kilom hi khut bang ni hallelujah hallelujah sian thona hi ka pum pi pen aman biak in ong chi sakai ve hi to pan tai cha sian thona hi leitung mit mu biak in zong en siang thona ta kilom sai le aman biak ida ong chep te hi kalung tang kalung sim pen aton tungin asyang tho to kilomi chi ile sian thona nak pi ta ha kat kul chi na hi praise the lord hallelujah tai ma tu ni na pasian biak in le sian thona a hi hi tai ma na thu piang na te in ai tak tak a hi hi to pa o siang thona in aton tungin na in to kilom hi pai khan le som ni lenga tang yat pasianin ama ten na dingin mun siang tho de hi chi aten na dinga adei atel pen siang tho mun hi mo kai ve tai changa ke ka siang tho ke le ke sunga ama pen ta so lo ding ke sunga aman mun nga lo ding chi na hi atomin tai mana pasian in ama ten na din siang tho mun adei hi hallelujah to pa de asyang tho mun to pa din ong sak ni praise the lord to pa de lu sim siang tho ong sak ni khan le khan ki chi bai tak ni de guai amen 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 hallelujah hallelujah amen amen nuam tak tak mai gol teng chi dio aki sin no salmon le ten tan lai pen ki bang vel lo hang ke pen ke nga pen salmon he na kasiam het lo hang ke nga pen salmon ten tan pen ke jong akisin kai ve ta ina ta changa ka salmon ki ong polot zele ta pen tel siam bong pitani na lian thu banel som le li pitani na lian thu banel som le li kai te o no te in ko do hi athulu ngen bang ile ngai sian thona len kipin tua isim lian ding athulu mo sian thona len kipin kai te o no te en hi na te lamenin aom na hi u chiangin ama maya mo sang na om lo nit na to kinu lowin nuam takin na om na dingun na ha katun hallelujah sian thona len kip ni to pan wang pia sak ta hen mis siang tho te kituam na chi mis siang tho te kisep na ma hin te mo mis siang tho te kituam na thulu khaten kilaki ki kolose alian thuma neu som le ni no te pasian tel mi asyang tho mi ai mi te bangin happy na thupa bol na kiniam khiat na kiniam sak na lung nem na he bai lo na lung sim te nasil un chi kiniam khiat na nuai nun zo na lung nem na he bai lo na lung sim te nasil un hallelujah thang ma hi pen bel tai ma tu ni na mi siang tho te ki tuam dam na chi ma tu thulu hi chang na thulu khan la ki ni na siang tho na thu phaga siang tho na I thu pha aga chi ni siang tho na I thu phaga ma te lian nga aneu giat lung sim siang tho ten thu pha anga ding hi ba yam chi le pasian mu ding u hi denin zong sim kinang hi mo lung sim siang tho na de phama ma chi na hi ta chana korin masalian ko neu som la khat solta polen to pa jesu christ simin le ate pasian kha siang tho to
นักสิลูอาดิกกิสักนานังเอาฮีลุงซิมเซียนเท่าไหนนะดิกตันนาจงนะฮีจีเป็นฮิมุนาองกิมุทัยฮาเลลูยาฮาเลลูยาแต่แม่ตัวนี้นะอิทุลูอาเข็นทุลูโนดองต้มดองต้อยเฮาเป้มาหาเกนะตัวปานทุกิมปีอินตุนในคันเลสอมงานเลลีเลียนที่สอมงานเลงาคอลดีจีเป็นหุ่นหมันมาดีเวเอเมนเอเมนนะมิดงาซุงจุนบุกองบุกไปควันกิเป็นนี่นะเก่งทุกอันนาตอมพัดในนิงฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยากูเตนองเอตานองแฮปปี้กันว่ามะมหิโตปาตูนี่เลซอมนี่เลทุมโอ้ดิเซมบาคอมซอมนี่เลลีนี่เชียงดงน้ำมีเสียงเท่าเตเท่าปานองดำสักาโอ้นองต้นปีอาดงเกมานองหัวยาตูนี่เท่าปานปุลปิดเท่าปาอังลุมเตเท่าปาอังัดเก็กเทดิ้งเบียกนาไปนั่นเทดิ้งเลเท่าปาตูนี่จงเท่าปาไบเบิลสตาดีเตได้ขันเลลังปันเท่าปาโอ้กิปันเท่าปาโอ้กิปัดปลาลายสังอาตอบดงโซนาลิมจิเสียงเท่านองเปียกมันเองลุงดำกงยาตัวฮีตูนี่เท่าปาวอลชิปดิ้งดีเตวอลชิปเท่าปาขาดองวางดีเตนาตาเตมวยไปหามเป็นดงเงินใจสุมิตรทุพากับเป็นยาตัวฮีตุมกิงตุงดิ้งเตดีทัตุมดิ้งเตโอดรำตุมดิ้งเตเมียออนไลน์อังลดเขียนสักดิ้งเสร็จบันเลนเตคุณเล็กเตใจสุมิตรทุพากับเป็นยาตัวฮีนังมันเท่าปาลำดังตะเมนตูนี่โอ้ขาดองวางดิ้งเสียปามุเลกามาหิงโซกินโอ้ฮีนาบอลนาเข้มเปลพัดนาใจโอ้ยนาเข้มเปลนังมามินทัดทุปีนางสวกสักตาอินลุงดำกเวนนายเยซูนามิตรถูกงเงินโอฮีคุณเบนเซียนี่ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาว่าไม่เละ
Hello. Idam here. Idam take here. ใครเลยไอ้ที่ไทยบางอินะตุดมุนนาจวนุนลาหุ่นทุนี่หุ่นไอ้ที่ไทยบางอินะกิปันโตที่นี่ในองค์จิงไอ้เต็มว่าในนี่บางสาตายเจนะอินะตูปานกุมขัดต้นตุงอินุนต่างนาเต็งเกมินะกุมขัดเละกุมขัดกิกาลคริสต์มาสอีฟอิจัดดิ่งเป็นขสมเละขณีบางอิงากอกูลหินตัวสุงะนั่นเละสัตจงตั้มปีอมฮักสัตนาจงตั้มปีอมลุงคำนาจงตั้มปีอมินะตัวเตเข้มเปีองการตันปีนะตัวนี้หุ่นผ้าองเปียใจซุยปัสยานินมินทันนาเละปะตัวนาเข้มเปียตังมาสตาเฮนตัวมันนี่นะตัวนี้อาชุพิเทยเป็นและให้เทยเป็นนี่นะหุ่นอักกิเกลเฮียหุ่นเกลเต้นองเกลสักขีนะตัวหุ่นเกลนาดุงจุยด้านขัดนะหุ่นอีไปสมดิ้งอินะตัวเตลักปันนะมาใส่นะกงเกนนปะเฮียดันส์จีนะนาวสันจุนเตอักกิจีเป็นตัวเป็นอมโลหินตัวอนวยนุ่งเป็นบุลตินในน้ำวันละมั่วบุลตินเอ็นเตอริงกงเกนหินอนวยดราม่าซันเดย์สคูลแต่อากิจีเป็นตัวมุนองมดิ่งฮิจิตัวปัวพัฒนาอามาซานาอากิเกนเฮียงตัวเราเตยะบุลตินหุ่นองเกลเตเกลด้านจุยเทอิสอมดิ่งตัวด้านขัดนะหุ่นกิมาไกตัวดิ่งเฮียงจิตัวขัดทุมาซานาองเกนนัวมิงอินาไลเสียงทูอีกิปันนาดิ่งอินาไลเสียงทูมุนขัดองซิมมาสนิงเอมาเตอเลียนขัดอันเดียวสอมนี่แหละขัดแหละสอมนี่แหละนี่นานซิมนิงเออามาอินตะปาขัดหงในดิ่งตัวตะปาอินอามามีเตอโมนาหุปันินหนแค่ดิ่งไอมันอินอามามินดิ่งอินเจสูนับพวกดิ่งฮีจินทัวเกนฮีตัวปานกำสังปาตุงตอนินอเกนสาธุอตุนเทนดิ่งอินฮีทูเตอเปียงฮีตัวเกนนานุงอาขัดกายนตะปาขัดในดิ่งอามินดิ่งอินเอมานูเอลกิพวกดิ่งฮีจีเอมานูเอลอเขียนนายนเอเตโตปัสยันหงอมคมอจินาฮีอิสิมเขียนลายเสียงโถอัฐกินโตปานทุพางเปียกสักตาเฮนอิเทสามาบังอินาเจสูองสวะคาไอมาบังอินาเบสานิกุกบังวิลขังโนเตเกโรซิงกิงอักกิวาคียหุ่นตัมปีอักกิจังขินเฮนะอิไลเสียงโถซิมมาบังอินาต่างลายปัสยันไม่หิงบังองเปียงไม่หิงบังองไปเฮนะตัวเป็นอามินดิ่งอากิเกลตักเชียงนะอามาเป็นบังงิมนาบังเกลนาตัวองไปเฮียมจีไงสุดตักเชียงนะอามามีเตอโมนาปันหนแค่ดิ่งอาหิมันินจีนะอามินดิ่งอินเจสูอากิพวกเฮียตัวหินอนวยเดนไอซิมสุกนาอามินดิ่งอินเอมานูเอลจงกิจีนะเอมานูเอลอาเขียนนายนะตัวอสวกตะปาเป็นตะปาเบกิโลวินะปัสยันกิมลายมิหิงบังองไปอหิมันนี่นะอามินดิ่งอินเอมานูเอลกิพวกดิ่งฮีเจียเอมานูเอลอาเขียนนายนะเอเตโตตะปาคมเจียงเบกิโลวินะเอเตโตปัสยันคมฮีจีลายเสียงโตอิมุมันนินโตปานมินทันนางาตาเฮนตัวมันนี่นะตัวนี้นะเอเตสุงะปัสยันเฮียตัวนาวเงกเป็นปัสยันเฮียตัวมันนี่นะตัวนี้เอเตลายจังะอามาโตหุ่นตังโคมินะอามันหุ่นองมาไกดิ่งฮีตัวมันนี่นะเดนไอเกนมาบังกุมขัดต้นตุงข้าชมและขณีสุงะฮักษนาลุงคำนามังบันนาอิทวกตัมปิตักออกมาตัวเตกอมกาลปันจิรามาตุนีเบียกบุกอิตุนไอจงอินะอามาสุอหุ่นลุงดัมโบล
นวมตะกาอิจัดเทนาห้างไอจงเงินะตุนินะปัสยันตุงาลุงดำอีโกดิ้งอาทูโตกูดิ้งไอจงเงินะอาลาโตสักดิ้งไอจงเงินะตุนินอีกิกินคนนาเข้มปิวโตปันทุพาองเป็ดดิ้งอาเดนเตอีเวกินหุ่นอิจัดกิมสมดิ้งอาเกนนวมเต้นเกนอาสนวมเต้นสายนะตุนีพันนาเลเบียบเปียงนาโตตัวเอมานูเอลปัสยันอีพันนี่ดิ้งอีฮาเลลูยาฮาเลลูยาตุนินอามาไอเตโตงมโคมาไอเตโตองเอมานูเอลอหิมันนะตุนินะโตปันหุ่นเตองมาไกดิ้งฮีจิตุนินะอามาสันกิเกนนัวมาตัวเอมันนะหุ่นเข้มปิวอปัดปันอตบดงอามนาในสักดิ้งนะยะสิเนียปัสตาปัสยาไม่เกลงไปตัวเห็นละอามันหุ่นองอาบสักเห็นละตัวคิดเตหุ่นเตอบ้านเนี่ยนะอาจมตัวหินเอเลยฮาเลลูยาอีเวกเปียดึงดีจีดึงเหรียญดิเยซูอาดอนที่อย่างไอ้เต้ปัสยันเป็นมิงบังไปไอ้จ้างอาตุนไอ้ตุมอมอกเทลูเดียตัวป่าต่อเต้ลงจะจ้ามังยาดึงเยซูมีอาจีเป็นตุดสันใส่เทียนนี่จีบังที่เทโลตัวป่าสงอาเดตักยามนานี่ดิฮังปัสยันตัวนี้ไอ้ฮีเปลมีตัวทุกอย่างที่ใจจงยินและสัตย์ที่ใจจงยินอาลาสเตจงทุกอย่างที่ใจจงมาทางอาเกียรติทุกปีไอ้เจ้าทางอาเดียงานนุนต่างนักตักตัวนี้อากาศสวนที่ใจยังตัวนี้ละสาวนี้ละทุ่มกุ้มเป็นตุนมังผ้าขาโกมตัวตายเว้ยเวียกเป็นเกี่ยมนาในเดียงอีหุ่นเตตัวนี้เบียกทำเราเสียงจังที่จงเป็นปีดีตักจริงจังไอ้เว้ยตัวนี้เวลอาเวฮิปันไอ้จังอะโม่ฮ่าองตุงเซลมาเวคริสต์มาสเวโม่ก็เลยสิองตุงเซลลุงดังไว้สายไงตัวปากแค่นั้นลุงสิบแต่ทักษะสักดีนะกำมัลขัดเปล่าต่อล้มมาทีเดียวอัมพายเลยมีกำจางแกสักกำคัดเปล่าต่อล้มมาทีแล้วที่ตุ๊เป็นไงสุดยอดลามเบลแล้วดิ้งตัวป้าตัวดิ้งตัวป้าแค่ทำงานนี่เว็บเป็นฮาเลลูยาเมนตัวป้ากะลุงดำอีนั่งตัวป้าเสียโนปัสยานนาหินาเตะขาเกนินเจลวินไม่หิงบังอินตัวป้าเลยตัวลงไปนาเตะอดอนตัวเทียนตาใจสะนงกัลส่วนปีมันลุงดำอินเหตุปีนากงปัตุยอินตาเตะสวัสตัวป้าตัวนี้นางมันทวงเย็นละตัวนี้ทุนจังดีโอเลตุกทาคูเสียคุมมาส่งอาการมาบุกันนุนตานาเตสักกินเสียเมนปาลายตะกาตัวปัสเสียลังส่งฮาเลลูยาตัวปาตัวนี้นางมันอาทักนางโอเดนสักกินนาตาเตสตาอุนสักกินละสักนาทุกเย็นนาฮาเลลูยาตัวปาเปียกนาทุกนาแค่เปียกตัวปานางมันเสียงเจ้านำตุยตะของสังนางมันที่บางอาตัวปาอุนก็จะเตวอามองนายเราดินตัวปาเสียนตัวนี้นะกองไปลำละตัวปากัจเจลมุกิบังโลดีนกิบังเลกีอันโลดีนนางมาสุงตัวปาทาลดีเลยตัวปาพิลายตะตัวปาตัวนี้นาตาจังไปนาตาเตซงไก่เทจังตัวปาระเบียกเพียงนาเป็ดินตัวปาพวนเอาเป็นกันให้เตียวตัวปานางมากงดอนหุยฮาเลกิเซมินตัวปาไก่เทจังกิเซมไก่หุยไอ้ยังตัวปากาลุงสมุกิเซมากันุนตางนาวนางมันตัวปากไก่ดานบังไก่ดานูนางมาเบียกเพียงนะเสียงจงนุสันดีเลยกาหุนเตวตัวปานางมาเสียงจงตัวเปียลาสดีทุกเย็นดีตัวปาเชมนเซมเตลาตัวปาเซมเบียกเพียงนะกับเพียงนาแค่เปวูเสียงจงนำจุดตะกองสังอาทุวังเปดีเลยกาหุนเตวตัวปาลำดังเดียกินนวัดดุงได้จุดเตกสมุนางไม่น้องสวบปอยเป็นตัวปาโกเตนะอาทักอาตัวปลาโกเตสุงอาตัวปลาอาทักอาตัวปลาน้องสวดินนาตาเตตุงอาตัวปลาตัวนินข้าเสียงถูกวางแล้วนายหุยบังนุงองตุงอานับวางแล้วนางตัวดินเส้นมันพาตรงเลยนายความเจสุนมันเสียงถูกส่งก่อนกบายกันนุนตานาเตวคงแก่ปุยลุงดำเมเล
ลุงดำไม่เลยยะหนองอับสักเสียปาตุงะลุงดำห้างอินาตุนีเดนไอเกนมาบังอินาเทสามาบังอินานี่ปีนี้โตกิตัวอหินาห้างอินาตุนีนี่ปีนี้อีกขบไงนาอหิเมงซาร์วิสเล่คริสต์มาสอีฟเป็นอาจังคอมอหิมันอินาหุ่นเป็นองหุ่นไปด่านเป็นนี่ดังอาโตกิบังโลเดว่าองไปอหินาเป็นตัวหางหีนาตัวเบกทำโลวินาตุนียะเสียเตบเตลัมปันหุนุกังกิเสนาโตตุนีนะเกองดิงหิงจิตัวอังเกนนัวมิงตัวคิดเจียงอินาเดนไอเกนมาบังอินาอีหุนเป็นเมงซาร์วิสโตคริสต์มาสอีฟโตหุนขัดสุงาอาจังโตคอมดิงอีมันอินาตัวคิดเตอิจาอิมันหุนจิมินีปัสยานองปีดานนินตุนีหุนอิจังโตดิงอาสอนเลละปัสยันเดนาอะตอมเลละปัสยันเดนาจีดานคารินะอิจังโตดิงไอจงอินาอิโซหุนาปอลปีปันอินะตุนีนะเนกเลดอนอันเนกเทคดิงกิวายหอมไอมันอินะเนกนาดอนอมดิงฮีจิตัวเต็งขัดเกนองเกนกิขินิงอินะตุนีเดนะอิจิบามาบังอินะทัวลาอิเวกินอิกิเฮลเกมนีดิงไอมันอินะเดนเตpraise and worship จงเฮียอะไรละมะหุ่นปีคิดจังองไปดิ้งไอมันนี่นะหุ่นเตตัวมาเต็งอบานบานี่นะเกนองซัมหิมาสนิงจีองเกนพักเกียงนัวมิงนะตัวนะพันนาลาองสดิงนะหอยเนมและนูเตมออามาวเจสุมินโตอาสามินีคุณเป็นนาทมบวงกิจจะเนี่ยเลย Christmas ตัวของตรงตาต่อประเสียมิตรพันนาหลังสนุก
na sema mai to pan thu pam piak sak ta hen ina la jong tam pitak om lai mo giang nop sem đi hi ban ban ni na tuai le tuina bana mai thak muak na le sum pi am na ya sia suan hi ding ina man den te sum dong ding te ki pan mo ama hoi sak dan ni na hunong jang to le ama jesu min ta samini khut ben na to muak ne le Hallelujah. Pulpit jong kilai lai chiang am lo di sa hang e. Jesu min tong len ma sang e. Worship alai zanga om hang ina. Igam dai igam lum te akibang ding ina han chiam ni chi tua. Tu ak sang nang nei no aming e. Mai thak muak ding to kisai na azodia kina ong tung nai lo te ngak lai ni na sangam pathang no he pina to ong ding he no music wa mo wa ama snow fruit company panina regional manager nga hi manena Hallelujah คุณแบ่งเสียได้ลุงน้ำโกดีนี่ก็ที่เฮลเกเลเมนิจาโตกิไซมินปัวอีโปลพีปันเนี่ยนะอาคัดเวน่าฮิดิงฮีจีนะก็ฮีอาหารเงินอเมริกาเมนิจางะดิ่งเป็นฮักสมาวันลีดจังซูเปอร์ไวซาจังเบลเลียมโมเกี่ยมโตเลียมนี่นะไอ้ตรงนี้นะอีทุกเงินนาเตโตปาน้องดองเงินตัวปะองลามสางินทุพังเปียอินมิเลียนตกิโคลามิเลียนกับอบอลที่อาชิมาบังเงินะมิเลียนอังบอลสักต่อยสักอิปัสยานินมินทันดาปะต่อยนางาตาเฮนจีตัวขันนางเกนนัวมิงตัวเราวินาลุงดัมบอลเละกุมทักลุงดัมบอลเป็นจิงจังเฮียเดินเตทุจักสังนาลายปีปัจจงในดิ่งไอ้มันินตัวเตม่วงนี่นะกุมทักซงไอ้ซงนี่นะกุมทังละดิ่งหมายนี่ปีที่เลวไอ้มันนี่นางละดิ่งป่าได้มังเตนกวนเห็นให้ปีนาต้องดิ่งสินวัวและนนกวนดิ่งซีเจียดีโวเฮ้ยน่าเสลวยดิ่งลายดีโวน่าจุดป่าวัวและภาษาในใบโลดินนูเชดังเตสงบหลายหม้อเชียนขัดเป็นอดินหางกิดอกพะโลหินจีนะลุงดำไม่เลยตัวปันฟังเปียเฮนเอามาเป็นตุยมังส่งลุงดำโบลตุยมังลุงดำโบลเลยคุมทักอาลาฮีนะอาเซียลุซงอาคิหินตุนหวงวากเล่มาโกเหลียนดิ้งหม้อเด่นเตตัวฮีนะอีกคนฮิลายส่งกุมทั้งละดิ้งฮีนะนักปีตักอ่างทางห้างจีตัวอากิเย็นเฮียงอันนี้ตักเชียงนะจิงเชียงจงกลุ่มท่านอีกขันจงนะตัวนี้ตักเชียงนะหมานบุริธินาหมานคาลาโตตักลุงดำบอลละเตะเลยกลุ่มทักละเตะตัวสักดีเฮียงจีตัวอากิจะสักฮีนะนั่นได้เป็นนุนาวตัวโมเกี่ยโมตัวนาวตัวจีเลยเฮ้ยจอยนเจจิงเจียงดิ่งลุงดำบอลละดิ่งเตะไอ้ทรงนะกลุ่มทั้งละเตะดีเตะนะของข้าคนจีตัวทรงของจะสักซ้อนอย่างงี้ตัวเล่าปันนี่นะป้าพงโกเตะให้ปีนาโตองตุงนายเล่าเฮียให้ปีนาโตองตุงนายเล่าเฮียเลยนู่นเรียนได้ยาตุงนายเล่าเด็กโม่อามาลุงดำบอลละดิ่งไอ้ลุงดำบอลซีมังไปฮีนะจานเองตุงขินโม่จาดังตรงนี้นะจานนี้จงกวนลำขินเลยกิโลหม้อหมอยนูเตอินเตงลุงดำไม่ปะพุงโกเตปอลปีทีนะสุมตั้มปีเบอินของไปตัววังอินะ
อันไหนเตะส่งอีโลมาบ่มาโลมาให้มันเนี่ยนะอาเบยนาแค่เปิดตัวปันฟังเปียกสักตาเฮนองไปเทโลชาตานูกาเทนเซียปัจจันเตอินกวนไอ้ทรงนะอินเดียนาโพลิสปักกินปักกับกินเตอินกวนไอ้ทรงนะลุงดำบอลตะกิไซนะกิพองมาฮีจิตุนินให้หลายปันนะอีพอกนาอิงไงนาเตอีปุลาเคียฮีปักกินเป็นอดัมลุงนาปันตัวปานดำนะเปียกสักดิ่งละเมนหังปัสเซียนเลมาสักเลฟีวอริข้าสอมเลทุมนินอคุกหลังคัดยานแล้วดิ่งฮีจิตัวทุงเงินนาพอกเดินทางจิตัวกิเกนยังนูจิงนูมูเวงอเดนินเห็นโนเชียนมันนายแล้วนะแฮปปี้นาตัวองดิ่งโซเดียลุงดำฮังแฮปปี้นาตัวดำดิ่งเฮลลานิปีนีซังเทโลลุงแนวตะกาemergency ไป against ยาวันเตนซงอามาวมุนาตัวกิสัยนะอาลาหวยเลอเบยดงดิ่งอังเกนสักนะอายังตัวแคมเปลตัวปัดองพัดเพียนใหม่สักนะโซนางเปียตัวปัดมินทันนางาตาเฮนฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวปัดดำนางเปียสักนะอามาซงบังมาชิโลนาวซงบังมาชิโลดิ่งดำนางเปียสักไอมันนี่นะตัวนี้ไอเตตัวลุงดำบอลคุมทักเตกิคอมโซเทดิ่งตัวปัดอิทุงอินนาอีปอลปีนลุงดำจีดำตักินนุยไม้ตักินฮิตุยล้วนนามเฮลลูนอุบิเหตุนามเฮลลูนลุงดำบอลเลกุมทักองจังสักินจ้าทัวกิเงินเงียดเฮียอิจัดเวฮิตุยล้วนนามเลส่งอิลุงซิมนวมตัวนั้นเราเวมอตัวมันนี่นะตัวด้านนางจังสักตัวปาตัวลุงดำนาเขาหางจิตูนินไม้ทักเสียนพีอนุตุงกินอะไรเลยเสียนพีเดนเตตุงตายาตุงนายลงมองตัวฮีนะตัวเราคิดสำตังถือปลัมเตนเกนเฮลลาตุงเลียนเลอามาส่งซุ่มตรงเนี่ยคิดเสฮีนะองตัวสุนจีอาคิเกนหินตุนนายเกลซุ่มดงดิ้งเต็งเฮปีนาโตไปเที่ยวจินจีตัวป้าฟงโกคูป้าฟงส่วนป้าทางไงหลังเอามาเต็งสัมพดพอดีเนี่ยตัวเจียงอินะสุมดนสุงาลสดิ่งสิสตางไงบ่อยโมมาส่งไปเฮโนสุมปีอาบกอมนี่นะเฮปีนาตัวเวกินภาษาจากต่างนันดิ่งโตพอดีนี่เกี่ยนสุมามนากิงเขียนในนี้นะสุมปีเตสมาขัดเตทรงอินาจิตเปียกนาเตบิลดิ้งฟานเตอันเปาเตอาบนาในนี้เลยฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวปาบเสียนลุงดามินนามินเสียงทกงพารุฮีDecember ข้าตัวปาบเซียนนิปีลีนาสมนี่เลลีนีตูนี่เลสมนี่เลทุมนีตูนี่จังตรงสังสักินะปอลปีสุงะสีนามันนาเตองตัวสักโลจีดำตะกองสังสักตัวเปานามินพัดนมตอนตุงตาเฮนลุงดำนาเลียนปิงโกวิงนังมันตัวปามินธนาปะตัวนาแค่เป็นนังมันตังตาอินพอปีมีเตนักกำเชียมนามังอิลเฮดโลวินะนักกำเลนัลเลยอาศัยนาดิ่งินนามินอัทันนาดิ่งินโก
kong pai piu so ma khat te khe pe tu ni na mai nuaya kong ap ngia wi ape khe ten to pa ko chiam ilawa nang ma ong chiam kam atang tun na dingin so ma khat pia khet na thu pha te ana sen na bang ko sung anun tak na a khosak na hem pe wa nang man lo chin na kamu nge na dingun mai kum te muding hilawina zing ma thai ma lo chin na kamu thei na ding thu pha ong piak sakin chit piak na ndo pa wasian na za tam pin a hen atatin kap pe ding a chik na kamal te tang tung hen la alam dang ma to pa wasian piak kiat na thu pha aza tam pin thuk sakin an palai zong in building fan te zong to pa wasian ki piak na khe pe to pa nang man thu pha pia in la David in katopa in hibang om ding hiam kein tam tak sing in hoi ma sung a oma bang hanga kapasiat in hi za zom ding hiam chi na ngai surin na ani chiang in nalung kim ma in David nang lam kulohi kalung kim khin hi na ngai sun na hangin na khanga kumpi gam ki phen chi na Solomon kumpi na piak ma bangin biakin adingin piak chen ane mi kem pe te nei walam wal hilawin nei lo nangon achiam te kahiu hi tunin nei sun sun pia ina to pang se hem abol ape hem mi kem pe tunga alam dang na kumpi gam kip na Jesu Christ kip na thupa ong tung sang ya tain soma anpal te nei sal anpel te to pa za ta le chin nei le lam na bia na indimin ka pe ding achi to pan tunin nakam cham bangin to pa an pang pe khemi khe pe tu azong inte hom thil thial helowina to pa nakam cham bangin kha tak sa in adim nya dingin nei salam sa adim nya dingin thu pha ong piak sakin chit piang na khe pe nang man thu pha ong piak sakin dam lo le long dam nang piak sakin la tuni be khlo jing chang na to pa lung dam bol nang ma so poi te nang ma phok na ina zang ding kai manun tua te zong ong ma kai lang ki thua ping yat in la lam dang khana sip nang musakin la china te tunga dam na musang ya ta in suak talo ten suatang na hi sakin a lo ta han na biak piang na sakin hi thu kem pe to panang wa min than na yan la sum le pa khe pa kizat na kizeng na zong na kam zai la na min than na ding in ong za sakin la zek ching nya ding in thu pa ang biak sakin ka to pa Jesus pa ba sian na min to kong apu hi amen damele bulpit din ve ma kum thak chang I lungdam thu ko sang pasien kum khasung to tong kem na lungdam thu ko no ma sai pasien in sang ka na te hitale kum khasung mo to hol na his na kempe pasien ong kal som pin na si the na la we na tam pi om kom kal pan pasien ong jing kem in kum khasung to tung pasien ong om pi na hanga tuin Christmas bang ki don thei manin to pa tung lungdam thu ko no ma sai te kong la sak ding a hi le sem von de chi la hi Family, me, no, dam, dam.
Hallelujah. Nasema mai in line thu hi chi ma bangina dena sangam nu ngai boy ingen ma bangina ilung dam ko na jong line akisa the ei manina den chiang hi bulletina om lo te mo om te jong ki mangil the te mo om lo te jong den te sap phun khat ong ki nei ding ei manina tua akwa ma peu tu ni lai jong ina thu ai jong inaนักกิงวนจีตัวขัดองเกนนัวมิงอินะตัวเล่ตัวนี้ปอลปีลำปันอินะทุจักสักนาในดิ่งยาเสียตัวนปูอามาเจสุมินโตอาสามินีขุดเป็นนาโตหมวกเสียจีนี่เลยก็เลยเกี่ยของจากสักดีนะกุมตัวกุมซุงตัวนี้ละซ้อมนี่ละทุ่มกุมซุงนี่นะพัศน์ให้ปีนาโตเยลนาตุงโตนี่นะขัดที่นะขัดเวย์ local board meeting เลียนปีขัดที่ในเทเตตัวนี้นะดิเซมบาค่าซ้อมนี่ละลีนี่นวมตะกินะอนุนุงเป็นmeeting กินในเทมันเนี่ยตัว meeting สุงะจักสักตัวดิ่งผู้ลักเขียดดิ่งปอลขัดองผู้ลังนิ่งนะตัวมาเดวินะเดนายะชาแมนปันจงเกนินะตัวนี้เป็นหุ่นนี่อากิทวะโตวหิมาบังอินะนวมตะกาอาจังดีนะอีกลำเมตีนะเดนตักเจียงจีเน่หุ่นน้องไปโตดิ่งนะในงานในกุกจีบางองเล็มโตหุ่นอ่ะที่นี่อินตัวตักเชียงจงยะนาวปังเตอเดี๋ยวเบียกินะเป็นเบียกินซุงกัลส่วนดาเสียมมาตายมันนี่นะอินหน่วยตัวดิ่งเจียจงนี่นะอามาหุ่นด้านขัดหม้อหุ่นเกลเสียมมาไกเสียมเตนะอินหน่วยตัวด้านของจงอาเลมต่างให้เป็นด้านขัดนะจังตรงนี้จิตัวตักใจนะปอลปีนะเดนะเสียลังเกนมาไปนะอันเล็กและโดนอดิมมาอันนี้ดิ่งอีมันนี่นะตัวเตะนวมตายนะจัดให้ดีนะอาหารเชียมนี่จิตัวกิเกนมาสาเฮียงอินามีติงมาตานองซิมมาสานี่ไงองปุลังมาสานี่ไงอุปปาอินามีติงองมาไกเทอินาเสียไมเคิลอินาหันทนนาเลถ้าเปียกนาเลทุกเอ็นาต้องกิบปันสักฮีอินามีติงกัสบอร์ดเมมเบอร์สอมเลทุมปานินานี่องกาเทโลวินาตามจอกิกาเทฮีจิตัวตักใจนะZIT ZIUSA เกนไวตกิไซนะปอลปีปันนะหมอกพวกน้องในดิ่งอินะป้าจินแขนตวงกิเสฮีจิมอตัวเป็นตัวนุ่งอินะอิเสพสาขาทีนะเบสายนะ emergency เดียวจีเดียขาทีนะยะป้าทางโนจินตัวmusic director ป้าอามาอากีบายบายนะอากิเสวัดฮีนะกิไงสุดตักเจียงอินะปอดินอามาอีวันปวกจีเดียมอีปอลปีสงะวันปวกกิกดิ่งจีเดียมเล่มโลนาด้านขัดินะตรวจสกีมันนะอาจารย์จะเดือดจีเดียมขัดินะป้าจินแขนตัวกิเสฮีจีโจมินกวนเทนเนสซีจงอินะโจมินกวน USA จงอลูดตัวเมมเบอร์บายาฟีอีพิกเทเจลเตตัวเตองกิดอนเซียลินะป้าจินแขนตัวสุมเลไปเตพวกนะเปียกดิ่งฮีจิตัวปอลปีเสนาองจะสักยังไงตัวตักเชียงนะกุมทักกีมะกอลกัมปนาองจินเรเวนลาลเบียกจัวลาดาร์ไคขลุยเตจินีตกินายคดีอามาองจินดิ่งไอไม่นะตกุมทักจังคอมดิ่งไอมันนะหุ่นตมโน
เปียกดิงจงหอยเกษาฮีตัวตักเจนาตูลนี่ละซ้อมนี่ละลีกุมทุบุลพูดีนะทุลกิกนาเลียนซ้อมนี่ละทุมันแนวงาสัมเสนนาปรินาทุปาดทุปาต่อห้องไล่สักจิตัวทุลกิกนาเลียนซ้อมนี่ละทุมันแนวงานาบุลพูนะตูลีละซ้อมนี่ละลีกุมสุงกินไอดิงฮีตัวตักเจนาตูนี่ละซ้อมนี่ละลีกุมเบียกินทักยักเม็ดดิ่งนะป้าเจยอนก็ขุบตวงเตอินกวนองกิเปียกนาตรงตอนนี้นักพิจารณากิลุงดำมินาลุงดำนาเลียนปีกิจยมเตฮีจิตัวนี้ละซ้อมนี่ละลีกุมส่งเบียกินทักยักเม็ดดิ่งองกิเปียฮิเจได้ลุงดำนาขัดไปขุดเป็ดถึงจะดินได้ไวpasien na sem dina ikipiak na te nak pitana tupi sama mangai lungdam ma mangai tadak chai na tul ni la som ni li bible study zong abesa khanga aizat khitsate nuam ke sama ma tha ke ngang ma mai banina mai lama zong pitching sem sema inai chang tan te nuam takena hunte izat to dina han cham takena hoi di nei ding ki hoi ke sama ma hiตัวนี้เลยซ้อมนี่เลยทุ่มซ้อมนี่เลยลี local conference หุ่นจัดด่านดิ้งเตะจันวารีข้าซ้อมนี่เลยกุกนี่ซ้อมนี่เลยสกีนี่ซ้อมนี่เลยเกียรนี่เตะlocal conference นวมตะกันกิจังดิ้งซ้อมนี่เลยกุกนี่ไอ้เลยซ้อมนี่Friday นี่ฮีนะตัวนี้นี่ตากคิปันดิ้งตัวนี้นี่ตากอุปาเจนกับปูอินาเชมนเซมดีนะเชียร์ไม่เกินนะหุ่นปีอันทดนางไปดิ่งฮีซาดาเดย์สันนี่ซ้อมนี่เลยสักนี่ไอ้เลยส่วนในซ้อมปนินะ local board meeting local board ที่จะเดินconference meeting ปีกี่ปนินะตัวสุงะ local ปนา report ดิ่งอินเอ department ตัวเต็กปนัยจังนะ Paul ปีอันนี้อินาเซต report ดิ่งอินเอเข้มเป็นตัวในซ้อมปนินะส่วนสุงเต็งอินเอนาเตสุงะตัว local conference สุงะนวมตะกินะ report นากินเอดิ่งฮีจิตัวอีเวกปีนะตัวเฮลเชียนกุลนเหล่าดีนะกิกิงไซน์นิยมดิ่งตัวหันจำมามานี่ตัวตักเจนะตัวส่วนนั้นแรกและดอนเตกิวายหอมดิ่งอุปปาเลลายพิปานะของบ้านตัวดีนะหอยกิสาฮีตัวไอ้มันนะตัวสันีนีเป็นนวมตะกินะอเบยไซน์จงกุมซิมินะปีจิงเซมอีมันนะนวมตะกินะยาฮีตัวดิมของไม่นะคอนเฟรนซ์ปีกินเอมันนะนักปีตะกินะนวมไม่มันนะตัวสุงะรีพอร์ตนะหอยตักไปดิ่งหางmeeting agenda เตจงตัวตอกิตัวกินะตัว local conference meeting agenda เตเป็น January ข้าอนุนงตุนจงกิเพเทยโมตุนจงกิเพเทยนะ January ข้าซ้อมเลลีนีอนุนงเป็นตัวสุงเตงะกุมขัดสุงปอลปิน department นี่นะอีวายเกลขัดเปียวกุมขัดสุงอีบัดเจ็ตไอเกลกุมขัดสุงสเกจูลเข้มเปียวพวกดิ่งเตตัวตะกะ agenda หอยตะกินะพวกกินะซ้อมเลลีนีอาจจะกลายเป็นเนี่ยพวกดิ่งซ้อมเลลีนีคิดตักเจียงนะซ้อมนี่เลกุกเนี่ยคอนเฟรนซ์ที่ตายมันนะซ้อมเลลีนีอีอันนุ่งเป็นเนี่ยคอยดิ่งตัวคิดตักเจียงนะอันไหนคอนเฟรนซ์นี้ของagenda ลุดจีดันเตบางจีเดียเล่มนอนโลจีดันมั้งอินะหอยตะกินะตัวไม้นะอีเปียกดิ่งตัวกิกิงสักคนนวมมาหังไงตัวตักใจนะซ้อมนี่เล็กยัดนี่ฮิโลซ้อมนี่เล็กสักนี่ตักใจนะลายพิพันธ์เชียร์แมนเซมดีนะเชียตัวพูนเชียร์แมนเซมดีนะเชียกำกับนะหุ่นปียงจัดสักดิ่งฮี
ซ้อมนี่เล็กยัดนี่ตักเจียงนะนี่ปีนี้เชียคูปปีนะจะไม่ต้องเซฟสักดีนะดิสิกมาไกปีนี่ดังมาไกลุยตูเลียนะอหิโลอเบซาลามาไกลุยเชียปาปาสตาปาบรอนอิจิโมบรอนอิจิอาเลมเล่สับดีนะกิเกลฮีตัวมันนะตุกุมคอนเฟรนซ์สปีกาไอเกลจินมังดีนะเสียกับเล่ตัวบราดาบรอนกิสามีจิตัวคอนเฟรนซ์ตกิไซอีหุ่นเกลนาเล่ทุกเกลนาเต็งตัวด้านเต็งฮีตัวตักเชียงนะตัวคอนเฟรนซ์สุงะพอลปีสุงะมีเดียวิดีโอโปรโมชั่นไอจีสเปเชียลนัมเบอร์ไอจีเตะกิตังสัมบังนะเสียคุบเล่สังอัมปานังตัวงินะองวันโตดีนะกิเสฮีตัวดักใจนะจันวร์ข้าสอบนี่เลขัดนี่เจ้างินะตัวคอนเฟรนซ์สุงะอีไว้อิเซปดิ้งเข้มเปิดมาอีเกลมาบางนะตัวอิเซปดิ้งเข้มเปิดมาสอบนี่เลขัดนี่นะ local board ตุกิกดีนะตัวนี้อินะคอนเฟรนซ์อีไว้ดิ้งเต็งเข้มเปิดมากิบสักนาเล่agenda เต็งเข้มเปิดเอ็ดนากินเอดิ้งฮีตัวตักเชียงนะไม่ตัวตูลนี่ละสอมนี่ละลีกุมสุงะอิบยากินตกิไซอิลุงซิมขตากุมกิปัจจิลินะตุกุมจงอิลาเมนมาหินะอายังนะปัสยันอีเกลนาตกิตัวกินาจินีตุกุมเลมนายโลหิมันนะที่บิยากินเป็นตันเซนซีตกิไซอีวานคูลเซลัยมันนะตัวตกิไซtu sung tengina bang chidia pasien na sep na sunga ki hel thei ding mo ko hel nuam mo chi dan ai zongina ipek khet na am le to te tua january kha som ni le khat nia tua tu kum adina tu li som ni le li adina kip sak na ki nei ding hi chi tua hi na apulak nom te chidiam yaเสียเตตุงไอจงนะมาไก่ถัดเปลเตตุงไอจงปุลักดีนะสูตรเสียเฮียงจิตัวกิเกนฮังเอตัวเฮนะฮิตังเป็นอเดวเดียกินะทุทักเดวอดังตัมปีเตอีบางจีดีไออิเซปดิงปอลขัดไอมันนี่นะตัวอิเซปดิงเตเบลตัวองซิมนนเกยิงนะที่กองสิมเขียดแต่สุงะหมายกุมตัวกุมทักสุงอิจิของคริสต์มาสสุงอิจิของไอที่ลายไวบาสุงะกิสวะเจียวเจียวเทยเตปอลเป็นนักพิตนะอีเกนนปะลุงดำมะมาฮีปัสยันอดินเล่ปอลเปียดีนะอันฮวนเสนาจีไอจงอินะนาเสพดิงเสนาจีเทของไอจงอินะอดังกิตังโกนอนเลวินะที่ปอลปีมินโตไวบาสวงกิสวกสักเจลาหิมนินะตัวเตลิมตักินะเอ็ดสักินะตัวด้านาไอเกลตัวดิ้งหัดจำดีห้างจิตัวนะพิจารลุงดำมาไม่ตัวไอมันนะอเดวเดียกินะกุมขัดซุงเก็บังกังไอสุนะกุมขัดซุงอาบอนมิติงตุนนาจงนวมเทมาไม่นะปอลปีอดีนะขจีเลปอลปีอดีนะนะเสพนามิตินนาฮักสัตนาอมเฮดโลวินะนวมตะกินักกิจเอาเทเจลินะปัสยันนัเสพนากำอีเทตันตนาอิเสพเป็นตุนกุมขัดสุงะเดนะเสียส่วนนี้นักเรียนบางอินะปัสยันนี่นะตุกุมสุงจิดำนาลุดำนาองปีอินะลุงน้ำบอลเตกุมทักเตนวมตาโดนเทดิ้งอิมันนักปีตะกินะลุงดำบอลปีเกลนาเตอาจงไว้ฮักษาดังตั้มปีอมเลวินะนวมตะกินะอิเกลเทนาอิจัดเทนาเตนะลุงดำมาฮีจิตัวเต็งเก็นปุลักนางในนิ่งนะอากิตังซัมพอกทักอมเละไวบาสุงของอาจงกิจจักเสียดิ่งย่างจิตัวเต็งเย่ลุงดำเม ท
chu zak sak na nei ya laya pa tunga nang pitak lungdam hang ina kumong be ding hita mo kumong be ding hita mai kala kum ki khen ding to khit chang kum thak ong lut ding ina local conference jong nai ma ta ina akipan ni ri tel hiale pa people jode uchini conference bang nai bang na akipan di che yale mangel tama nai som ma mangel ke ni ina ajode wina kum khada khat ve meeting pen local conference ของเป็นไอ้เทเลอินปาปีเตบังเบลกะหำตังเลหังอีกาหลงช่างหอยจอฮีจิมตัวคัดคิกเอ็นนวมทากิเปพันนวมหังเอินะเซเบลบอลดิงวีเวบอลเปียดิงอาขันตูนาวีเวช่วยวีเวอีจังมันน่านักพิตักลงดำมาเฮียงจิตัวคัดองเกนนัวมิงอินะเดน่ากิปุลากลากองตุงโจนายกินตุนองตุงฮิลกิโลมอยปาพุงโกเตขัดเวดิงสักแล้วดีนี่เลยอันกวนนุนะขุดเป็นนาตัวม่วงนี่เลยอามาลุงดัมบอลซีมาองไปเฮียนะลุงดัมบอลละดิ่งเตจงหำพาสายงี้อินะลุงดัมบอลอีจีเป็นกลุ่มขัดสุงไอข้อลำฮิลจงสังของกิขากนะเซมควาจินกำวักเตจงอิมอนีกำอินอิโลเจ็ดกิจวนเมื่อตัวด้านน่ะฮิของอาจงตัวด้านน่ะเอามินะอินใส่ของกิขากจีบังหินอามาจงอาศัยโฮเสพกินมาตะเลหุ่นเตวเปียน่าให้ไรมันไอเตโตกิขอลคอมดิ้งหุ่นเตวเขนาองไปมันนินะลุงดำมาเฮียงจีขัดเวให้ไรปันเกจงพุลลาเกียขินิงอินะหุ่นเตบ้านน่ะจมเกียงนี่นะลาลามาไปสักเกียงนี่นะซิสาซานลาสดิ่งอินซัมนินตัวคิดเตะดราม่าซันเดย์สคูลเตะตัวโมอากิโซมินะเกยองดิ่งเกียงนอนเหลาดิ่งนะอากิโซมินตัวเตนี้ขุดเป็นนาโตอมวักเจนี่เลยฮาเลลูยาฮาเลลูยาที่จะบังเอิญหุ่นมันพังพิอาปอดปีเตมายามิเตเยซูสวดดอนนาลาให้มังอาศัยเดียกันนุนตานาหอยสักตัวบ้าตัวลุงดำโกอิงลากงสักเดียฮิเลสองยาเตตีจีนะชูดานะฮิเลไอมิโมมาเอโมเยซูตัวเขียลมานะปียังเยซูนองอิดนาฮังกินยามเขียตะกันไปตัวเยซูเยเมนตัวพันนาลาคริสต์มาสดอนนาลาเยซูบวงนาลังสนิง
your baby boy would save our sons and daughters. Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you delivered will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy will give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy will calm the storm with his hand? Did you know that your baby boy has walked where angels trod? When you kiss your little baby, you kiss the face of God. Mary, did you The blind will see, the deaf will hear, the dead will live again. The lame will leap, the dumb will speak, the praises of the Lamb. Mary, did you know that your baby boy is Lord of all creation? Mary, did you know that your baby boy would one day rule the nation? Did you know that your baby boy is heaven's perfect lamb? That sleeping child you're holding is the great I am. Did you know? Mary, did you know? No sema mai poi suak sak ma mai ina mau jong han chiam ma mai nau pangte in nilai ni nai kwala langa sang kha kina in andang on ne man lo amo nai som labin asin na ka pai deu chi na no chi taka ong noi chi ran hi na mau jong nau pangte tunga hi jesu su na hanga lop ma na kha khat om hi chi pen muing ina sa sam ma kai na to hi na a thuai level to ai zak dan te hi ma in a thu la hoi ala la hoi chi ran hin che ina sa sam ma kai na to hin naw pangte mai lama to ran ina to pan ong jat sak zel hen la thu pam piak sak zel ta heno ina tuele tuni ite laka pasien kamal to han thon na chiding mo ai kele Christmas Eve to kisai ai zong ina ama kigin khol na khem pe to pan thu pam piak sak ding na sia khu phi na ina tunin aman hunong jang dinga to khit chiang ina worship te mo worship ong makai ding ya si theu worship te sia khu khit cha man ong sam to ding ina worship ten hunong jang ding ina to worship te man chiang na chairman ding ki ding chiran khatina hun izang dinga tuni sia pa ama gen nop tan hun azang ding ina ama kigin na khem pe to pan thu pam piak sak ta en
อีเวกปีนดิ่งโตพันนี้อินาตูกุมนุ่งเงินเขาอินาจานวักอาโจนากิโบลินาตัวลายจงตมกะเกนาขลัมบังเฮลกิฮันจำเทมะมาอินาอันนี้โจโลจานวักนั่งอนอวักโจโลปอลพิจงอากิอมลัวฮีตัวเตกอมกาละตัวตรงอีขังนาวเตตัวปันทุบามเปียกสักินะลมมานาตัวปาขัดยังทนอมปีนะกิโลบกิมเตกินะนุปีปาพิจงไปตำพิตักอมมัวอินานักพิตักอิลงดำมาฮีจีขัดเวหิไลปันอีเกนนัวมาตัวเตลักะจานวักเดนเตลักะโออาเกเป็นชินีอินะนาวตัวเงินขัดองเตลเฮนละตัวขัดเฮียงกะตัวพดพดเฮนเอากว่าองไงเป็นเฮียโมตัวจานวักสุงาเอางงเตสุงากว่าองไงเป็นเฮียโมขังโนเตขัดองซ้ำเฮนละยังกะตัวปักเฮนละตัวน่ะวานาสังเบลนาจิโมองเฮนละตัวคิดจังนะตัวโตหุ่นเปียสัมพินีเละโอ้เปียงโนมาเจี๊ยกอยไล่ออกมาอมหน้าเปียงโนอารมณ์เละยังกะตัวปัดเลยอินวานาสังเบลนาจิโมทุ่มเวองเฮนละตัวโตหุ่นเปียสัมพินีเละเรดีตาวะวานาสังเบลนาวานาสังเบลนาอปอพิสุงะฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาอังเอโซไลนะขุดเบียงอินโตปะปะตัวเจเจนี่ praise the Lord hallelujah hallelujah ไปเสียนข้าเสียงโทกายจีตัวกระทุลูฮิดีงี้นะตัวฮีนะคริสต์มาสอีฟเสียไม่เกินนะเขียนนะคริสต์มาสอเวเจนคริสต์มาสอาจานีคริสต์มาสจูคริสต์มาสหมวกนาตัวนี้ละซ้อมนี่ละทุ่มJanuary ข้าซ้อม sorry December ข้าซ้อมนี่ละลีมั้ง January บางตุงโตเว่งบางเด็กตักปะหังนี่ปีนี้ตะกิตัวกินนวมตะกินอาปอลปีฮิตันเจียงองต้นปีอีเบียกไปเสียมินทนาเข้มเปิดตั้งตาเฮนลายเสียงโทซิมนาองในนิ่งนะดินสายนะงายนะตัวเจียงเกียบนานในนะผลจังดิ่งเฮียงลายเสียงโทซิมนามุนนี่องในนิ่งนะอิทุลูดิ่งเป็นปัสยันข้าเสียงเท่ากายจีดิ่งอีคริสต์มาสละตัวทุลูกี่พวกไงเราฮีคริสต์มาสโดนเชียงจงกิตามเกนคนเราวินกัทยาไอจงนะลายเสียงโทไปเสียงถูกไงนี่ลูกก็ลายเสียงโอเลียนขัดอันเอวสมนี่และกกปันสมทุมเละเกียรเชียงอาสาวสิมขัดองสิมเนงเอลิซาเบธกายโจขกุกอจินเชียงอินไปเสียนินกาลิเลกัมนาซาเรตขวาวันตุงมีกาเบรียลอภัยสักฮีกุมปีเดวิดสวานโจเซฟินจุดฮอลอภิยักษาเมรีตุงะทูอเกนดิงินอาโซลอหิฮีวันตุงมินเมรีเกียงะนังนาลุงดัมมาดิงอหิฮีตัวไปนังหงอมพิอาทุพาเลียนพิยงเปโซฮีอชีฮีเมรีนวันตุงมีทุเกนอาจักเชียงอินบางอาชินอมนาฮิดิงอหิฮิยามชินลำดังอัชมามาฮีตัวเชียงอินวันตุงมินเมริโอลำดังสันลุงฮิโมกินไปเชียนไม้พางะนะฮีนังกายตะปาขันนันในดิ่งอามินดิ่งเจสุนพวกดิ่งฮีอามามิเลียนฮิดิ่งอาเลียนเป็นไปเชียนตะปากิจดิ่งฮีตัวป้าไปเชียนอามาปูเดวิดมาบังอินกุมปีอินบอลดิ่งจักอบส่วนเลขักเตกุมปีฮิไปสวกดิ่งอามาอุกนาเบยหุนจิอมเงโลดิ่งฮีอาชีฮีตัวเจ้าอินเมรินวันตุงมีเกียงเกย์ปัสสาวะโตอารมณ์คมเงยนายเราหิอารมณ์คมเงยนายเราปีฮิทูบังสิเปียนเทดิ่งอหิเฮียมอจีฮีวันตุงมินนังมาตุงะ
ข้าเสียงทงตุงดิ่งนังมาตุงปัสเซียนวางเลยนาวงอมดิ่งฮีตัวไอ้ไม่นาวงสวกดิ่งเสียงทงนังนาวเงกเป็นปัสเซียนตะปากิจดิ่งฮีนาเบนูเอลิซาเบธจงกิเทยินอาจีงฮีกิจนาปีนอเตกมาโจนุงินนาวปายาตุอินอปายโจขกุกพัตาฮีตัวไอ้มันอินปัสเซียนอินอบอลเทโลขัดจงอมโลฮีจีนอดองฮีตัวเชียงอินเมรินเกยเป็นโตปานาเสียมหนูกะฮีนักเรียนสาวบางอินเกยมาตุงอาหงเปียงตาเฮนอจีฮีตัวเชียงอินอามาเกียงปันวันตุงมีอไปฮีอันนี้นาลายเสียงโนดิ้งนะมาเตเลียนขัดอันเนวสอมเล็กยัดไปเสียนทุงไงกิกดิ้งฮีฮังเยซูคริสต์องค์สวะนาเจียอินฮีบังอหิฮีเมรีเป็นโจเซฟอาดิงอินอากิดงสาฮีอาอหิจงอินอากิเตนตักมาอุนฮัสยังทวินอามาอากายสักนาทูเมรีอินอาเทฮีอิสิมเขตหุมบสาปัสยันทุยตันเจดอาดินโตปันทุฟังเปียกสักตาเฮนลุงซิมซุงะทุงเงินนาตองปันพิวน์ลาอากิงเขียนกันทุงเงินวามิงฮาเลลูยาโตปาเบเซียนตุนีอินนังมานงสุนาฮางาอลัมดังนังมาชูเตกเกนเทบังบังอปุลักดินกับกมงพาลินลาอาจามิมัลขัดเจตุงะจงนังมาขัดเชียนงโฮปินจินเยซูคริสต์นังมามิตรทุกงเงินฮี Merry Christmas กิจงง่ายๆนี่ตัวจะอนุมินตุนี่ลอมเต Merry Christmas Merry Christmas ลุงดำฮีอนุมินตุดิ่งฮีฮังทุกคนทักลายเสียงทูบุษอมนี่แหละบุษกิอมสุงปนินาเมรีกายาอสวนาดิงตกิไซนะบุนิเตนกิลินะลูกาลายเสียงทูสุงเละมาเตลายเสียงทูสุงมวยยังตัวมันในชุลวามาบังอินะปัสยันข้าเสียงทูกายจิฮีปัสยันนะมีเตอบอลโจมีงาเพียนสักโจปัสยันข้าเสียงทูเป็นมีงเตสุงกายจิบังคัดเวจอมเงินไงลูฮีไอ้ตรงลายเสียงลุยสุงะปัสยันข้าเสียงทูโตกิดิมฮีจิเป็นมีปอลคัดบังจะเฮียมคัดอมีเกนเตนะมโนซัมโซนีอนุมโนเบลอปาฮีนะอนุไอจงอินอปายจงอินะเตกมาตายนะจิงจีนะตาในโลวินะอมุฮีไอตัวหุ่นเช่นดักเชียงอินข้าเสียงโทวินะข้าเสียงโทตัวนักคิดหิมดิ่งว่าตาในดิ่งฮีนาตาเป็นนาซิร์มีกิจดิ่งมิลเลียนสวกลิงฮีอาสวะจีลากิปารินะข้าเสียงโนตัวคิดหิมดิ่งฮีจิอมฮีพอกิดักเชียงอินะทุกคนทักเชียงอินอาตตักินะมาลักฮีเลมาเตกิกาลชิมาอินีนะไล่เสียงโททุกคนเลยอัตบน่าเป็นอาตังทัวเบลเอสตาคุมพีเตอีหุ่นหินจินตัวคิปารินะเจซูเมรีกิลซูองกายไอจงอินอาฮิเกเลเจครายะปัสินอาโฮปิกิกาลิกุมจาลีสุงตอนตุงเป็นวันตุงปารินะอาโฮปินาอาฮิจงอินมังตุงปานะฮิจงมังมูนาชีไอจงอินะอมนอนุนกุมจาลีสุงสินเซนปัสินอิสราเอลมีแต่กลัวมาโฮปินอนลวีตัวเป็น silent year silent years silent period จงคิดจีนะไอจงอินะลำดังมาเอลิซาเบธเซครายาซีเอลิซาเบธอามาหนูไปนะปัสยันตุงะโตเปาตางพิอินจีนะตั้มไปพีตะกินทุ่งเงินฮีเซครายาจีเป็นเบลอารอนอิส่วนเลขาเซียมพิเลียน the high priest กิจีส่วนเลขากินะเซียมพิฮีอาเซียเลจูดามีฮีนะเมริโตเบคัดฮีกุมซาลีสุงต้นตุงปัสยันนะ
avan tung mi te sang na izong ama man direct ina Israel mi te au pi lo lai takin Zechariah ina amau nu pan thu anget nge to pa tang pian achi pen khat ve Zechariah ama siam pin na sep sem ding ina atang thu bel ki bel genin ama hun tung hi ding hi ven siam pilian pen pai na ama na sep ding tak chen siam pilian tampi tak komai manina lai a sanu chiangin Zechariah hunong tungina Zechariah to lai a ama wi ong bali bot chimai ni kuan sem pi sem ning yam chi amana sok khak tak chiangina siang tho pen muna siam pi sep lai takina pasian ina ho pi na pasien van tung mi in ho pi na Zechariah o no nu pai na ta na nei ding hi chi hi Zechariah ina amau nu pan ta anei den ding ange tu hinapin zo lo hi kei pen tekin ta ka si zong tekin ta hi manina tek zo gwai zo nung hi bang nop sak na hi bang in lung nop na nei the ding kai hiam achi tak chen van tun mang min mang chiam chi le ka thugen lo na hi manina now asu amasia na pau thei ke ding hi chi hi tuale gaita khaguk achin tak chen lai sim na ma bangin pasianina avan tungmi sung panina Gabriel ivekin Gabriel chinele Gabriel Sol hi banghanga Gabriel Sol Gabriel in na se pentang ko messenger china tang ko na se phi Michael Sol lo Kerub te jong Sol lo Seraphim te jong Sol lo kwa Sol Michael Sol hi ami siam thonang le kela dingina Jaisung kilat kitak chiangina anunung pen van pengkula kichi anung talai ite hi amwat thei pum pen muat thei lo na aki khel sak ding Jaisu khaji sunga asimi te atho ki thei na ding na aging thei ding pengkul pen pasianina Gabriel te mut sak ding hi banghang Gabriel te chi amau na se pen messenger china tangkon na se bi Gabrielina Mary ho pi hin khat au pi dak chamang chi Mary o nalungdam ma ding hi banghang hiam chile nang gain tapa khat na nei ding hi na tapa pen tang tong David kumpi to khom ta kizom suak ding ama to khom pen pe hun chi nei ngei lo ding hi achi tak chiang in Mary ina nagain nop bang hi hiam ka thei zo ke hi chi hi Mary in khat vei bek now apai na ding thu ngen ngei lo hi zong kilomen ngei lo hi ai zong ina Zechariah le Elizabeth ina ta anei na ding na thu ngen hi ong hi tang gen to suak ning ina Zechariah le Elizabeth te na naw nei hellovina anaw nei dung ngen a pasien a piak ding tak cha lo hi khat ve jong to chi hun tam pe man ka kilamen hi to pa khenga thu ngen to pa tuang pia in tua thu phang pia in green card ong pia in citizen ong pia in tuang pia in ong pia in na se phoyong pia in tuang pia in chin pasien ong piak tak chiang na en non lo sang zo lo sang khia sang siam lo ki hit tambe pi ki hima amai ve I thungen ai lo chin khi tak chena I thungen na banga kal suan non lo in ming te ki hin wa ma hi Merin khat ve jong thungen lovina anau pai ding khat ve jong thungen lo in Messiah gai ding ai lam no thungen ngei lo in ai jong in van tung mi in na lungdam ma ding hi chi hi tua le cái pasal to khom ngei lo inga chi khat ve jong pasal to khom ngei lo kai manina hi bangina tanei theina ding pen piang thei pe ma ding hi hiam ata ki sur mi te na Messiah ong pai ding pen thu angen u hi bang huna Messiah ong pai dinga galte khut chung pan hon kheding hiam china thu ngen na tu ni dongina
กาณบางปีจีนะตัวเยรูซาเล็มเบียกินปีจวกปีลำไงนะอลูตัวสิกอลูตัวกุนเสียใจนะกาณบางเปียเมสายาองไปยินก้าวเตะคุณสุงปนหนเขียนสวดตานังเปียนจีนะถูเงินตูนี่ตันนองอามาวถูเงินเมสายาองไปล้ำพอเขาเล่าไปเสียนี่นะอามายุเลี้ยสักเดี๋ยวสักเราไว้เจียงอิสราเอลบางจีโน้ตเดนลิมขัดองกิเปดิงาตัวเมสายาองไปตักเชียงนะลิมขัดองกิเปดิงบางลิมกิเปดิงนุงอักขัดกายนะตาปาขัดอันนี้ดิ่งจีโตปานมินทันนาตั้งตาเห็นเมสายาองไปนาลิมมาสเป็นบางนุงอักขัดกายดิ่งจีอะไรตัวนุงอักเป็นกุมจิงมากุมจิงเรามาจีเป็นตัวนี้ตอมขัดเมสายาถูกกระเกมันกระเกนัวมีฮินุงอักอากิจีเป็นอิสราเอลเกณฑ์นะบังจียงฮิมจีกิเตลโลฮีทีเนเจอร์ฮิดิ้งโมฮิโลดิ้งโมกิเตลโลฮีอังคิงเจมส์นะบังจีฮิมจีเล่อวาร์จินจีฮีภาษาตัวขัดเวจงอมคอมไหนโลตัวองค์กายดิ้งตักเชียงจุดโถลวันตัวไม่ละโฮปีตักเชียงบังจีฮิมจีไล่ส่งซิมนะอามาเป็นโจเซฟเป็นงานเต็นปีดิ้งนะจุดโถลอภิยักษาฮีเจจุดโถลเปียกสายมันนี่นะอิสราเอลเต็งไงนะกุมจิงฮิดิ้งฮีนุ่งอักนูกุมจิงเราฮิโลฮีนาวในเทดิ้งเบกทำโน่นนะภาษาในเทดิ้งเลยตุงไว้มามังภาษาในเทดิ้งไอ้มันนี่นะตัวห้างจุดโถลกิเปียฮีอัตเตลเซียมนันโตปานเตลเซียมนาดิอเลมนายระวังเตลเซียมนันโตปานทุพังไปตาเห็นบางอย่างยมจีเล่ฮินุไม่เป็นอากุมจิงตาอินจุดโถลอากิปยาตาฮิมันนี่นะนุไม่มวนหวยมาขินให้ตายตัวนี้นักการมันตอบกับเฮลนัวมีจูเอสกามาจงอิดานอากิบังอมีโจกามาจงอิดานอากิบังอมีนูไม่ภาษาอิดานอากิบังขัดบังยามจีเล่อีกุมจงชิงนายเราอีวันจงชิงนายเราprimary สังกัดละอินเอลไลลมขี้ไงบางอมียังกิมิเทมินะอิมิเทมของมังกิตัวเละนวมมาชิดีเฮียมนวมมาสลาวเต้นนวมเราสมาชินีอินเอลไลจงขี้ไงอมีคำตรงนั้นจงโจกันมาฮิตเต็งเบกิโลมองเบลเกนลายเรื่องปะเกนินถวกเบนชินก็ปะเกนตกิเตลมาอินะองเฮลไม่นะมากะโลมีน้องเทเซียเมนละ primary สังกัดอะไรปะเกนินลมขัดง่ายก็ลมเตะขัดเยอะ bowling green เอามินะเกมแบบถูกกะเกนจะมีมินป้าไปนะเกนเตนะละมานี่สิลมเรียนกระชิวตามเอาขี้ไงพัดมาเอาจอดตัวดงกิจีนะลมขี้ไงนะตานลีจงตานทุ่มของให้ไรเด้ตานลีฮิสตาจามีเชียงสังทักหินะมันจงลมไงลมนี่ต้องสุดลมไงอารมณ์ไงเป็นมาตัวกระลมเลี้ยนอุ้ยนะอารมณ์หนุนไหลจอดไหลขากินะจอดไหลเกี่ยวตัวจอดไหลเกี่ยวเป็นปะเกนี่นะลมเลี้ยนจอดไหลเกี่ยวเป็นกอปีตัวกอปีเป็นมาไงหนูเป๊กหามีลมกี่ไงนะโจทย์อะไรครับเป็นมันกอปีขายมั้งอินกะลมยาลมเทลงไม้สักเกนละก็เกนบังอินเอวไล่ต้องลมกี่ไงฮีตั้งวันไหนลุงลมกี่ไงฮีนุ่งอะไรลุงลมกี่ไงฮีอังตุนี่ก็เกนบังเมรีเป็นอากุมจิงตาฮีสุดท้ายก็เป็นแค่นี้เกี่ยบัวประเดี๋ยวส่งอีบัวแต่ก็มินจินเกนเลี้ยงสาวมินจินก็เกนบังยามฉีเล่กุมจิงสามีขัดินซ้อมเละเกียรติจิงหินไอ้เกเละ US เตอีกุมจิงก็เป็นซ้อมนี่เลยขัดได้ไหมซ้อมในเกียรติปั้นเป็นหิสามินซ้อมนี่เลยขัดินกุมจิงตักถูเลยละบังคิมแค่บอกเห็นสัตย์นาเป็นซ้อมนี่เลยขัดได้ไหมไอ้เทเลโออุเตน่าอุเตนุ่งอะไรตั้งบาเตลายเตโอซ้อมเลยเกียรติจิงหินขัดซ้อมนี่เลยขัดจิงหินขัดินะซ้อมเลยเกียรติหน่วยเสียนุ่งอักเพื่อมันกลัวมันง่ายเกย์บ่พูดไปตรงปันกองเงินฮี
som le giat aching nai lo pasal kharina som le giat aching khin khat nungak ngai kevo akiteng tam lo hi akiten mo le lungnam pi hang to pen hoi hi bang hang hiam chi le US om ka chang this is America this is the right my right there is no right pasien thu om te manina ikal suan khelo na ding na pasien thu pan pier khelo na ding na in neu lai pan ki pan ding na thu kong ge ni hallelujah jesu khazia so long pai ding ai manina u te nau te o Mary bangina lungsim siang to inei ding tuni isarmon pi hi na ten pi lo ding pi ngai khong ki pan kein na mo sut ding tam lua sia te mo sut pi ding tam lua kum khada revival crusade nei na ang payun chakia pin mo sut di tam lel bangza takina Joseph ham phayam chile asi pen virgin hi na aman asim thamina asi pen sorry alom nu pen mark sim swami bahayam ama sisan jong hilo ama jong hilo gai hi mo kai ve agai tak chena Joseph pen milung sim siang thoi manina asim thamina mark swami khen swami bahayam chi le min dai sak nuam lo ai chianga chi ai ve baha min dai sak nuam lo chi agai lam ki theile mi khem po in theile amala hilawai tak chianga bangchi suang to ki deng lum ding hi ai jong in pasien tua thei ai manina Joseph hopia na ji pen bel midang to amo hilo hi nangi ji ding a ju thol na pek man hi na lung simai na ten pi ding lau pe ma kein midang to amo hi pe ma kein khai siang tho gai sakhi midang kwa ma to muang mo kein chi hi atak takina Joseph in mapeu male Mary pen suak malun ki deng lum ding hi ai jong in Joseph ina azi tunga chitak nuamin a bele phumte tunga chitak nuam atom na pasien nuwa chitak ai manina Mary malawina aten pi suak na pen Mary mo si thu kham pan akiden lum na ding pan ahon hi hi mo kai be to pa min thana tang ta he uten autte o US a cái khang no na bang chi sian tho thei ding ka hi hiam o ka khang no la tak nop ka sak pena ka sat ding lo hiam chi kha ding hiam kam sang lai sen o sunga bang chi gen hiam chi le mi khat khang no khat pen a khang no na bang chi ki kep suak zo pe ma ding ayam ai zong ina ki kem thei ding hi pasien sunga nop sak na khem pe anun ta na khem pe akingak zo le ki kem thei lo ding hi chi ai ve pasien akita lom le gwa pasien adinga anung ta khang no khem pe khut pena to pa toy ni hallelujah biakin sung no pi sak dena biakin sung pasien min phat no pi sak den le khang no te ki kem zo ding hiang ai jong in biakin nuam sanon lawin apol pi thu pi salawin nu le pa te i pheng tat le khang no e te i pheng tat le leitungin nang ong kem chi thada zet na sunga nisim na ong tai pi igaya minute nga pai le hang night club adima hai no mi leitung sia na lamang ong makai o gen jom lai ni Mary pen ong gai tak chiang ina to din lai su sim na ma bang na to pan na sem nu ka hi na chi bang ka tung om ta hen a chi tak chiang ina Mary ina dan nga lo hi Zechariah ina nga dan nga ina punishment nga ina pau thei lo hi Mary zo ta kum zo lo hi ke pasal to om khom lo naw pai thei ding ka hi ke Zechariah bang chi ko tek ta a chiang hiung bang chi bang naw nei thing nei thei ding ka hi am chi na lo tuak hima ta se le Mary na anget Halloween Zechariah anget hi manina ki bang lo man a punishment adan pai dan ki bang lo hi to le na chi bangina katunga piang ta hen pasien na sem nu ka hi pasien sila ka hi
อาชีดักเชียงอินอามากิโฮนาเซนปีตายมันนะกับเบรเอลินเมริกียงปันนะไปแค่ตายนะนุเซตนะลุงคิมตักองกิเขนวะอามาสุงะปัสยันข้าเสียงตัวองกายตัวปามินธนาตั้งตาเห็นอีเวกินะปัสยันข้าเสียงตัวกายจีนี่แหละเมริกิลสุงะปัสยันตะปากายลวินต้นตุงตะปาจงกายลวินปัสยันขากายฮาเลลูยาปัสยันเลอาขาคิบังดิมคิบังโลเดียมตอมขัดเย็นดิ่งฮีฮังจงเลียนเลียนเอลซอมนิเลลีนาปัสยันินขาอหิฮี King James banga God is a spirit in a indefinite article zang hi kha khat achi thok ki bang ai jong na pasian in kha hi chi tak chiang ina tua pasian pen mun khem pewa aom na pasian again na hi a pian chelian khan neu khan na ki pasian in van tung le leitung a piang sakhi aneu ni na leitung lim le mel nei loin ong tho pin om hi leitung mai tang pen tui to kidima tui pi tunga pasien kha anung hi mun khem bo pasien a om na pen bang kichi pasien kha the spirit of God kichi hi na sunga pasien omi chi sang na sunga pasien kha omi kichi zo hi nang sunga ke sunga pasien kha om nei bang za pha za wal hiang chini pasien kha zawal ke chingei loin amma I om pi na ai man na tu akha pen amalamalin kisim ngei lo hi manin pasien kha pen mun khem tu om na pen pasien kha kichia na sunga ka sunga pasien kha oma ai jongin nang sungle ke sunga pasien kha gai lo hi atir siam nan to panam sian ki ta hen nong lusuk san bon na lusuk kal ke aman jiao the jiao por hin ma alu suam ngen man jiao de kayo na lu su pe ma ke boตัวเลขนบังปัสยันขาเมริกิลสุงะอากายตักเชียงอินะตัวขาเป็นอาสุงะกายเทดิงอมตักเชียงบังจีบังองกายปัสยันเป็นมิเหงสัวดิงกิตังสมัยยะอิเชียเมนปาตัวกิตัวจงหอยโมอามาอิสารมนงหูเทนะเมเดน่ะอามาเกนเข้มงเกเกนดิอากิโลมไกจะไม่นินโมอามินเจสุนะพวกที่บางห้างยังสิอามามีโปเตโมนาปันคนเขดียงไงมันนะอามินนะพวกที่จะเป็นปังเกนมาบางเงินะมีหิงอาองสัวดิ่งบังจะอากิสามเฮียมสิเลเลยตุงมีเข้มเปลเป็นโมสิทุกคำองห่วมโจนอนโลหีปัจจัยเป็นยุบนบังคิวมเทนอนโลวินะโมสิทุกคำองห่วมนอนโลไอมันนะปัจจุบันปัจจัยอุ้มนวมเตขวดเตอิสราเอลมินำเตเบคียอิสราเอลเต็นอัพฮัลเล่เซนเตลมีโพลขัดเป็นอิสราเอลมีวัสวกดิ่งินโมสิทุกคำวัสวยดิ่งินวุนภาษาเตวุนกียดดิ่งินเกยเป็นอิสราเอลมินำกะฮิดิ่งิอิสราเอลไงน่ะกะสวยดิ่งิอิสราเอลปอยเตกะจังดิ่งิอิสราเอลปัสยันเกมาปัสยันฮิดิ่งิจียอิสราเอลมินำวัสวกพดโลวินะปัสยันโตกิจอมเทโลไอฮิมันนี่นะอิสราเอลโมสิทุกคำนะเลยตุงเข้มองห่วมโจนอนโลฮีตัวหุ่นไหลตะกินะเลยตุงมีเข้มเปียวตัดเขียนหน้าดิ่งินซิบโลโมไม้โลชีมาบางนะตัวทุกคำทุกคนอาบอลไปอามาทุกคำทุกคนอาเพลกิเกเลอาเพลเทดิ่งวันตุงมีเตลักขัดจงอมลวินไอเตลักกลัวว่าไปดิ่งเฮียมอาไปดิ่งกลัวมาอมโลอิสราเอลเกว่าไปดิ่งจินอิสราเอลเลยตุงมีเข้มตัดเทโลไอมันนี่นะอาหุนอาจินเชียงอินกระติไลเซนวเลียนเลียนเอวลีนะอาหูนาจินตักเชียงอินนูเมยซุงปนองสัวกาอาชีอาตามตุนนาดิงินอาหุนจิงตาหิมันินลิมดิงอากิปยัยเซนเกนโคสานุงอาขัดองกาอินอาสวกดิงองหิตายโตปามินธนาตังตาเฮบางหางเฮียมจิเลวันตุมีเตตัดเขียนนาดิงฮิโลวินะกันหิงเตตัดเขียนนาดิงฮิโลวินตุยปีสุงอมงาซาเตตัดเขียนนาดิ่งฮิโลวินอโมมิหิงเตตัดเขียนนาดิ่งนะมิหิงเตกเตกองไปกิสัมนาตัวหางฮีวันตุงนมนาเข้มเปียวมาวันตุงโตคมเตข้าสวงงำลาเกนิงจิโลอินกินยำเขียดินศิลาลิมบังอินองไปอินฟิลิปปินส์นี่อันเนวกุกสักินา
ไม่เห็นเตกมาองส่วนฮีจีตัวข้าเสียนองค์กายตักเชนะตัวเมรี่กิลซุงอันนาวบูซุงตัวข้าเสียงตัวอาลุจิลากิปันไม่เห็นไงนะมาบังนะตุยสิกตัวองค์กิปันนะข้าสอมซุงองค์กายนะอาสวักดิ่งองค์ฮิตาฮีไอเล่เมรี่กิลซุงปันตัวนาวไงองค์สวัสดิ่งตักเชียงฮิมุนชนะก็เกณฑ์บอมฮิมจิเลโจเซฟและเมรี่อิจิเตเป็นเบลนาซาเรตขวาตัวสวกเตหินาซาเรตขวาขังเคียนาซาเรตขวาอิจิเตของเป็นเบลตูไลตะกาอิลอมเตกิกับนามุนกิมเตงฮีไวส์เบงอิสราเอลกาซาปาเลสไตน์เป็นนิวส์ง่ายเข้มบ่จังมาดิ่งอีเวโมนาซาเรตขวาสู้กายจิตะกินกายนะไอ้จงอินะฮิตังถูเป็นอาสวยตังถูเป็นอิสราเอลมีเตเบกิเทดิ่งปัจจัยเดโลหินเตออกัสตัสรวมคุมปีไปนะอามากำสุงเข้มเปว่ามินเซียนก็อุกนากำสุงมีบางจัตตักพายมจิซิมสักฮีตัวซิมสักหลายตะกินะอามาเงยนาโตกิจุยนะมีกิสิมายิมันนะเดวิดส่วนเล็กหาเข้มเปว่าเป็นเบลเดวิดคบปีอามินกิสิมดิ้งอามินอาบดิ้งจีเป็นอามาเงยนาอหิมันนะนาซาเรตขวาปนินะนาซาเรตขวาสวกละวะนี่ทุ่มบังอะตอมเป็นนี่ทุ่มบังลำไปนะเบธเลมขวาองไปนะมินเซียนพวกเล่นว่าไปฮีกายข้ามาตาสัวหุ่นละมาตาไอ้จงอินนาซาเรตขวาสัวเทฮิโลบังฮังกำสังไปนะมิคาอาเลียนงานเอวนี่นะนังเอฟราตาเบธเลเฮโมจูดากำสุงะคนเอวนูขัดในหางอินโคกินาโลในเกยบางหางยามจีนังสุงปันอุกป้าเปียงดิ้งไอ้มันจีอาต่างตุนเทนาดิ้งอินมิซิมนารวมคุมปีปนองกิจสักินนาซาเรตขวาปนินะอาปูอาเปาเดวิดสัวนาเดวิดคอปียเบธเลมขวามินเซียนพวกดิ้งนะกายข้ามาไม่องไปฮีเต็งเข้มเปลมาอามาอีเมสายองสวดดิ้งตักเชียงนะอากิเกนคอลคำสั่งเตเกนคอลเข้มอาต่างตุนนาดิ้งไอ้ฮีโตปามินชนะเข้มตังกิกตาเฮนกุมพีเตทุบอยากเป็นเขาไม่นะอาหุ่นนายตาหุ่นจึงตายมันนั่นมินเซียนเป็นแมงหุ่นจีนเขาจิตตะกาเขาเป็นทุบอยากหน้าโตอากิไก่ขบหางอินตัวมีเตขวาจินมีเตจินตุนนาดิ้งบังมากิไวหอมสักเลยกิไวหอมสักเลยนะอามาอุจงตั้งจังเลยมันนี่นะเบธเลมตุนตะกุเจเทสามาบนะโฮเทลเข้มเปียวมานั่นน่ะดิมขินตายนะตุนนาดิ้งขัดจงอันนี้ลูกตะกุเชียงบองบุกอากาศอุเล่ทีนี้บองบุกขัดอมุตักเจนะอันนี้เตะเขียงบางใบจงฮิบองบุกสุงะก็วงลุมสักตะเปียวเววัวอาจิเล่มีฮาวปานจงนับพัลเลียมซามินะบองบุกสุงะองเกียกุฮีตัวเล่อาหุ่นจิงลุตาฮิดิฮิเวนตัวมินกีอาบเตอดังตัวมเตจงไงสุดมันฮินอนเราวินะเมริองสวตักเชียงข้าเสียงทงสวกกิจิเราวินะตัวอสวกเป็นนูเมย์สวนกิจิอินเดวิดสวนกิจินปัสยันตาปากิจิฮิโตปามินทันนาตั้งตาเห็นขุดเบงนะตัวนาวเอกป้าตัวเสียเดียง praise the Lord hallelujahอูเตนเอาตัวอากายเป็นบางทีตนตุงตาปาฮิเปอมาลวินอากายบางไอ้ตาปัสยันขาอากายฮิตัวปัสยันขาอากายจะองสวกเหตุตักจะบางทีมีเฮงตาปากิจินนูเมย์สวนกิจินปัสยันตาปากิจินยังฮิจิอาไอจงอินอิสราเอลบางทีอามามินเป็นลำดังอีเวกินจินเอทุลักปาฟังเลียนปัสยันต้นตุงปานบสักนากุมปีกิสิดิงฮีตัวเยซูเป็นนาวเงกยังอินต้นตุงปาหินกุมปีปาหินกิเลมนาวฮีฮาเลลูยาทุกสามีอาชุงอมไลตะกายกัวข้าเสียงทวีองค์สวกิตักเชียงนะกุมปีฮีเดวิดส่วนตัวกิจมสวกีตัวกุมปีชีเป็นมีพิลเตนะกิบสักฮี
กุมเปียหินากิบสักีเฮโรดกุมปินกิบสักีเปลี่ยนมังเต้นกุมเปียหินากิบสักีตัวเตอิสารมอนอิทุลุยเราจังตัวจะจีนี่ตัวเลยฮิอากายข้าเสียงโทเป็นนังเล่เกยเป็นเมริซันเสียงโทเล่าเฮียงอีลุงซิมจงเสียงโทเล่าอีกัมปาวจงเสียงโทเล่าอีไวบ้าจงเสียงโทเล่าอีเฟซบุ๊กจงเสียงโทเล่าไอ้ยังตัวเตะกว่าเตะข้าเสียงโทอันนี้หินเตะไวบ้าของ Facebook ขอเสียงโทเล่าจงทุกขันไลปูลปิดตรงไอ้ทุกเย็นนอนเสียงโทเล่าไลฟังอีเสียงโทเล่าดันเจียเป็นเบียกินสูงนั่นเองอะเสียงโทเล่งกิโลอีลามสูงนั่นเองอีลุงสิมาเสียงโทเดียกสมามามาโตปูลปิดตรงไอ้เกณฑ์เห็นนางอนจงอีกำเป้าดันปูลปิดตรงนั้นเสียงโทเล่าไหลมาโตอันนี้มานังเล่เกยสูงอาเสียงโทมาอาเสียงโทเป็นอาข้าเสียงองค์เปียนาเป็นเมรี่กิลสูงอะข้าเสียงโทอากายสังนะนังเล่เกยสูงอะข้าเสียงโทองค์กิเปียกเทเป็นอลัมดังโซนกังไงสุนีตัวจะดงอีนางลักอีไปเซนโตปามินชนะต่างตาเห็นทุ่มมีเตบังจีเลยตุ้มมีเตมีโมเตมันนี่นะอีลุงสิมาเซียนโตเทนดาดิน be filled with the Holy Spirit ข้าเสียงโตโตคิดมินน่าอมเตนุนเจียเวเอฟเอสาเลียนงานเนสอมเลกันนะสอมเลกวนนะอุเตนเอาเทโอกระทุกเย็นอัตโตมนะแล้วมาชินิงนะอากายนะเจียงอะจิงจังเต้นองสวกสักอินจินตัวนี้จะไม่อากายนะจังขอซ้อมนี่นะสวกจงตอมเล็บขาให้น้องใหม่สักโซนละเมรี่กินสวกข้าเสียงตัวอากายเป็นอารมณ์ดังยังไงสุนเก่งเมรี่เป็นเสียงทวีอารมณ์ปาโตกิการเสียงทวีอุเลนาวายบังกิมาเปเซียนมายะมีเตมายะเป่าบางเลวจีไอ้เล่นนังเล่เกมมีโมฮีไลตักินะอามาองตัดเขียนนะหางินอามาข้าเสียงตัวหางินมีโมฮีนะสุงปันนะอามาเฮปีนะหางกุบเขียนนะอิงาอิสุงะข้าเสียงอมขิตักเชียงตัวเมริกินสุงะอมข้าเสียงตัวอากิปันเป็นเจสุข้าเจียตัวเจสุอิเตลเซมนาดิงเล่เจสุสุวรรณนวบอิสักเซมนาดิงเจสุตัวกิกาละเสียงทลุงซิมเสียงโนตะกายมนาดิงนะอิสุงะตัวข้าเสียงตัววัวโจสักเดินดิ่งเฮียงอีกครั้งโน้นนะตัวข้าเสียงนกวัวโจสักดิ่งยังอาเมนอีกอินกวนสุงอีลุงซิมสุงอมข้าเสียงนกวัวโจสักดิ่งยังอีกการสุนบังคิมเข้มเปว่าอีสุงอมข้าเสียงนกวัวโจสักกินะอีจีเล่สากวัวเล่สักกินข้าเสียงทูเดน่าบังอาโยมาเล่ไอเป็นข้าเสียงโนตัวอากิดิมฮีนะข้าเสียงตัวอากายฮิโลวินเมรี่ข้าเสียงตัวอากายฮีนนังเล็กอีสุงข้าเสียงตัวอมียนี่ต้อมนี่ตักจะหุ่นชินตักเจียงนะอามันอีสุงอมข้าเสียงตัวองค์ลักตักเจียงตัวมินตัวข้าเสียงนกไปเล่าดิ้งนังโตอิสุงอมข้าเสียงนกกิจมคอมดิ้งไอ้มันนี่นะอีบาบูสตาร์ที่สุงอิจักมาบังอินอีลุงซิมอีข้าอีปุ่มปีอาเสียงทูตอนตรงนินโตปานอามาข้าเสียงนกตัวมิมาข้าเสียงนกกิดิมสักตอนตรงตาเห็นอีฟักินดิ้งโตดิ้งเฮียง praise and worship เตะมากายเตะองไปโตเห็นละอีลุงซิมเข้มโตปัสเซียนไปดิ้งเฮียงปัสเซียนพัดดิ้งเฮียงดิเซมบาสอมนี่เลงานินเจสุสวกิจิอุบนาในเกยุนลายเสียงโนสตัวบางอมเลาฮีอายังเจสุขจิสวกตักปีฮีเมริกิลสุงคอมินสวกตักปีอานังเลเกลุงซิมสุงะโดนตักปีดิ้งยังจินตุนนาคาเวทาของเป็นหัวมีอาเมนไอเป็นคริสต์มาสสอมนี่เลงาป่วยอบอลกอบเตฮิโลฮียังอีลุงซิมสุงะคริสต์มาสอากิจิหุ่นซิมินเจสุสวกตักปีฮิจินะเจสุอามวกอปะโตเตยังจิตัวอีกเกณฑ์นวมขุดเป็นนาโต praise and worship แต่มามวกเสียใจเฮียงเจสุเปเซียนพันนาและเบียกเปียกนาเป็นอย่างนี้เนี่ยนับแบบไปวุ่นองซอนหัวมึง
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
take it, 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 take it. Hey ha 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 ha. Up and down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 . Take it, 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 take it. Hey ha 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 ha. Up and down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 . Take it, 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 take it. Hey ha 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 ha. Up and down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 . Take it, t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 ake it. Take it, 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 take it. Hey ha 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 ha. Up and down and down and down. Hey ha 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 ha. Up and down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 . Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, take it,
take it, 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 hey ha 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 ha, take it, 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 hey ha ha ha, take it, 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 hey ha ha ha, take it, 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 hey ha ha, take it, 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 so hey ha ha, take it, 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 take
take it, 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 so hey ha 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 ha. Take it, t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 ake it, so take it, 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 ha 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 ha. Hey ha ha ha. Take it, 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 so take it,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  hey ha ha ha, hey ha ha. Take it, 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 so hey ha ha ha, hey ha ha, hey ha ha ha. Take it, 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 so hey ha ha ha. Take it, take it, ha ha, hey ha. Take it, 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 so hey ha ha ha. Take it, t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 ake it, so hey ha ha ha. Take it, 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 so take it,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  so ha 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 ha. Hey ha. Take it, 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 so take it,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  so ha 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 ha. Take it, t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 ake it, so take it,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  ha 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 ha. Hey ha ha ha. It's a take it, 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 ha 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 ha. Take it, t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 ake it, so take it, take it, take it, so take it, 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 so take it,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  so ha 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 ha. Take it, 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 so ha ha ha. Take it, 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 so take it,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  so hey ha ha ha. Take it, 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 so ha ha ha. Hey ha ha ha. Hey ha ha. Take it, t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 ake it, so take it, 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 ha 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 ha. Hey ha ha. Hey ha. Hey ha. It's a chicken, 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 ha ha. Take it, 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 so hey ha ha. Take it, take it, take it, take it, ha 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 ha. Take it, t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 ake it, so hey ha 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 ha. Take it.
shake it, say, hey ha, hop. It can shake it, make it, shake it, shake it, shake. It can shake it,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  so. It can talk, it can see, it can see, it can shake it, shake it, make it, shake it, make it, shake it, make it, so. It can make it, shake it, shake it, shake it, so. Ha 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 ha, hey ha ha ha. It can take it, make it, take it, make it, take it, take it, shake it, shake it, say. It can take it, make it, take it, shake it, shake it, shake it, say. It can make it, take it, shake it, shake it, make it, say. Ha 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 ha. It can take it, make it, take it, make it, so can take it, say. It can make it, dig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  it, shake. It can take it, make it, take it, make it, so. It can take it, make it, take it, dig it, dig. It can take it, dig it, make it, take it, dig it, shake. It can take it, sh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 ake. It can take it, take it, so. Ha ha ha. It can take it, make it, take it, take it, take. It can take it, make it, take it, take it, so. It can take it, make it, take it, take it, say. Hey ha ha ha. It can make it, take it, make it, take it, take. It can make it, make it, take it, make it, say. It can take it, make it, take it, make it, suck it, take it, suck. Hey ha ha ha. It can take it, make it, take it, make it, take it, take it, suck. Ha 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 ha. It can take it, make it, take it, make it, suck. Ha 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 ha. Hey ha, hey ha ha. Hey hallelujah. Take it, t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 ake it. Hey ha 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 ha. Take it, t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 ake it. Ha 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 ha. Hey ha ha ha. Take it, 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 go. Take it, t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 ake it, so. Ha ha ha. Hey ha ha. Hey ha, take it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 , so. It can take it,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  so. It can take it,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  take it. It can take it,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  say. It can take it, take it, take it, take. It can take it, make it, take it, make it, so. It can take it, make it, take it, take it, so. Hey ha, it can take it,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  take. It can take it, take it, make it, take it, so. It can take it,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  so. It can take it, make it, take it, take it, so. It can take it, make it, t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 ake. It can take it, take it, take it, take. It can take it, make it, take it, make it, so. It can take it, make it, take it, make it, so. It can take it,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  say. It can make it, take it, make it, take it, so. Ha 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 ha. It can take it, make it, take it, make it, say. It can make it, take it, make it, take it, take it, take it, so. Ha ha ha. Up and up and up and up and night. It can make it, take it, take it, make it, say. Hey ha ha, hey ha, hey hey hey. It can take it, take it, take it, say. It can take it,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  so. I can make it, take it, suck it, take it, so. Ha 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 ha. It can make it, take it, make it, take it, make it, so. It can take it, make it, take it, make it, so. Ha ha ha. It can take it, make it, take it, take it, say. It can take it, make it, take it, take it, take it, say. It can take it, make it, take it, make it, so. It can take it, make it, take it, make it, take it, take it. Hey ha ha ha. Hey ha. It can take it, make it, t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 ake it. It can make it, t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 ake it, so. It can make it, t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 ake it, ha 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 ha. It can take it, make it, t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 ake it. It can take it, make it, take it, make it, go. It can take it, take it, take it, make it, take it, take it. Hey ha ha ha. Up and up and up and up and night. It can take it, make it, take it, take it, take it. It can take it, take it, make it, take it, make it. It can take it, make it, so. It can take it, make it, so. It can take it, make it, take it, make it, so. It can take it, take it, make it, take it. It can take it, take it, take it. It can take it, take it, take it, take it. It can take it, hey ha ha. It can take it, make it, take it, take it, take it. It can take it, make it, take it, make it, so. It can make it, take it, take it, take it, say. Ha ha ha. Hey ha, hey ha. It can take it, make it, take it, take it, so. It can
shake it, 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 bake. It can shake it, bake it, shake it, bake it, so. It can shake it, bake it, shake it, shake it, so. It can shake it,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  shake. It can shake it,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  shake. Hey ho, hey ho, hey it, it can dig it, dig it, dig. It can shake it, shake it, so. It can shake it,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  so. It can shake it, shake it, shake it, song it, so. It can shake it, bake it, shake it, shake it, so. Hey ho, ho, ho. It can shake it, bake it, shake it, shake it, shake. It can shake it, bake it, shake it, shake it, so. It can bake it, shake it, shake it, so. It can shake it, bake it, shake it, bake it, so. It can shake it, bake it, shake it, shake it, so. Ha ha ha. Hey ha ha. Hey ha. Hey ha. Hey ha. It can shake it, bake it, shake it, shake it, shake. It can bake it, sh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 ake. It can bake it, shake it, bake it, so. It can take it, bake it, shake it, bake it, so. It can shake it, dig it, shake it, bake it, so. It can bake it, shake it, bake it, shake it, bake. It can shake it, bake it, shake it, bake it, so. It can shake it, bake it, shake. It can shake it, bake it, shake it, shake it, say. Hey ha ha ha. Hey ha. Hey ha. Hey ha. It can shake it, bake it, shake it, shake it, shake. It can shake it, shake it, shake it, bake it, so. Ha ha ha. It can shake it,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  shake. It can shake it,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  so. It can bake it, shake it, shake it, so. It can shake it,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  shake. It can shake it, shake it, shake it, so. It can shake it, bake it, shake it, bake it, so. It can shake it, bake it, shake it, bake it, say. It can shake it, bake it, shake it, bake it, say. It can shake it, bake it, shake it, bake it, say. It can shake it, bake it, shake it, bake it, so. It can shake it, bake it, so. It can shake it, bake it, so. It can shake it, bake it, shake it, shake it, so. It can shake it, bake it, so. Hey ho, hey ho. It can shake it, bake it, shake. It can take it, bake it, so. It can shake it, bake it, shake it, bake it, so. It can bake it, shake it, bake it, shake it, so. Ha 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 ha. Ha ha ha. Ha ha ha. La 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 la. It can take it, bake it, shake it, bake it, so. It can bake it, shake it, bake it, shake it, say. Hey ha ha ha. Hey ha ha. It can bake it, shake it, bake it, shake it, bake it, so. Ha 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 ha. It can bake it, shake it, bake it, shake it, shake it, shake. It can shake it, bake it, shake it, shake it, shake. It can bake it, shake it, bake it, so. It can take it, bake it, shake it, bake it, shake it, bake it, so. It can take it, bake it, shake it, bake it, shake it, shake it, say. It can take it, bake it, shake it, bake it, say. Hey ha ha ha. It can bake it, shake it, bake it, shake it, bake it, say. It can bake it, shake it, bake it, shake it, say. It can bake it, shake it, bake it, shake it, say. It can shake it, bake it, shake it, bake it, shake it, bake it, so. It can shake it, bake it, shake it, bake it, so. It can shake it, bake it, shake it, bake it, so. It can shake it, bake it, shake it, shake it, so. It can shake it, bake it, shake it, bake it, so. It can shake it, bake it, shake it, shake it, so. It can shake it, bake it, shake it, bake it, choke it, choke. It can shake it, bake it, shake it, shake. It can shake it, bake it, shake it, bake it, shake it, so. It can shake it, bake it, shake it, shake it, so. Ah ha ha, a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 h ha ha. It can shake it, bake it, say. It can shake it, bake it, so. It can shake it, bake it, shake it, bake it, shake. It can bake it, shake it, bake it, so it bake. It can bake it, shake it, bake it, shake it, bake it, shake it, so. Ah ha ha ha. It can bake it, take it, bake it, shake it, bake it, so. It can shake it, bake it, shake it, shake it, bake it, Lord. Hallelujah. Amen, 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 amen. It can bake it, shake it, take it, bake it, so. It can shake it, take it, shake it, bake it, so. Hey ha ha ha. Hey ha ha ha. It can bake it, take it, shake it, shake it, shake. It can shake it, bake it, shake it, bake it, say. It can shake it, bake it, shake it, shake it, say. It can shake it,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  say. It can shake it, bake it, shake it, shake it, say. Hey ha ha. Hey ha ha. It can shake it, bake it, shake it, bake it, say. Ha ha ha. La la la, take it, shake it, shake. It can bake it, take it, take it, bake it, so. It can shake it, bake it, so. It can shake it, bake it, shake it, bake it, so. I can shake it, it can shake it, bake it, so. It bake it, so.
Bacon, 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 son. Bacon, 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 son. Bacon, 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 son. Bacon, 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 bacon. Hey ha ha. Bacon, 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 son. Bacon, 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 son. Bacon, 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 son. Bacon, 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 son. Bacon, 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 bacon. Bacon, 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 bacon. Bacon, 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 bacon. Bacon, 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 son. Bacon, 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 say. Bacon, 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 say. Bacon, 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 say. Bacon, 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 say. Bacon, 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 say. Bacon, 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 say. Bacon, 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 say. Bacon, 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 say. Bacon, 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 say. Bacon, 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 say. Bacon, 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 say. Bacon, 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 say. Bacon, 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 say. Bacon, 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 say. Bacon, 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 say. Bacon, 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 so good day. Ha ha ha. Bacon, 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 say. Bacon, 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 bacon. Hallelujah, hallelujah. Hey, ha, ha, ha. Bacon, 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 bacon. Bacon, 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 bacon. Hey, ha, ha, ha. Hey, ha, ha, ha. Hey, ha, ha. Hey, ha, ha. Hey, ha, ha, ha. Hey, ha, ha. Hey, hey, bacon, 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 son. Bacon, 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 son. Bacon, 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 son. Bacon, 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 say, hey, say, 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 hey, say, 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 hey, say, say. Hey, say, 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 hey, say, say, so, hey, say, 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 hey, say, say, hey, say, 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 hey, say, say. Hey, say, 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 hey, say, say, hey, say, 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 hey, say, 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 hey, say, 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 hey, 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 say, say, hey, say, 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 hey ha, hey ha, say, say, hey, say, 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 hey, hallelujah. Hey, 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 Bacon,
so. American bacon, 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 so. American bacon, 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 so. Hey, American bacon, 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 American bacon, bacon, bacon. Hey, American bacon, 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 so. American bacon, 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 so. American bacon, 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 so. Hey, hey, American bacon, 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 so. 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 American bacon, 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 so. Hey, hey, bacon, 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 so. American bacon, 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 so. American bacon, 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 so. Hey, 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 American bacon, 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 so. Hey, American bacon, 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 so. Hey, hey, bacon, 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 so. Hey, hey, American bacon, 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 so. American bacon, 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 so. Hey, American bacon, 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 American bacon, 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 so. Hey, American bacon, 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 so. American bacon, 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 so. American bacon, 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 so. Bacon, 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 so. Hey, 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 American bacon, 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 so. American bacon, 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 so. American bacon, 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 so. American bacon, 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 American bacon, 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 American bacon, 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 so. American bacon, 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 American bacon, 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 so. American bacon, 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 so. Hey, American bacon, American bacon, American bacon, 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 so. American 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 bacon, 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 American bacon, bacon, love. Hey, American bacon, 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 so. American bacon, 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 hey, American bacon, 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 bacon. American bacon, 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 so. American bacon, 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 so. American bacon, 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 so. American bacon, bacon, so. American bacon, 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 so. American bacon, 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 so. American bacon, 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 so. American bacon, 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 so. American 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 bacon, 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 so. Hey, hey, American bacon, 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 so. American bacon, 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 so. American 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 bacon, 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 so. American bacon, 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 so. American bacon, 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 so. American bacon, bacon, so. Hey, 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 American bacon, bacon, so. Hey, American J, American Joe, American J, American
bake it, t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 ake it, bake it, bake it, take it, bake it, hey. I'm in, midnight. Take it, bake it, take it, bake it, hey, say, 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 hey, ha, hey, ha, ha, hey, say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 , hey, Take it,
American bacon, take it, shake it, so. Hey ho, hey ho, hey ho. American shake it, so. American shake it, bacon, so. American shake it, bacon, so. Hey ho, American bacon, take it, bacon, so. American take it, bacon, so. American take it, bacon, so. American take it, suck it, take it, suck. American take it, bacon. American take it, bacon, take it, so. American take it, American take it, son. American take it, so. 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 American bacon, American take it, bacon, take it, son. American take it, son. American take it, bacon, so. Hey ha, American take it, bacon, son. American take it, son. Hey ho, hey ho, hey ho, hey ho. American take it, so. American take it, so. American take it, bacon, so. American take it, strong and tough. Hey ha. American take it, American take it, so. American bacon, American take it, bacon, so. American bacon, like that. American take it, bacon, American bacon, American take it, bacon, American bacon, second take it, son. American take it, bacon, so. American take it, bacon, so. American take it, bacon, American take it, American take it, so. American take it, so. American take it, hey ho, hey ho. American take it, American take it, bacon, so. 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 American take it, bacon, hey ha. American take it, so. American take it, so. American bacon, so. American take it, bacon, so. American bacon, hey ho. American bacon, bacon, so. Hey ha. American take it, bacon, so. American take it, bacon, so. American take it, bacon, so.
it can take it, make it, take it, make it so. It can take it, make it, make it so. It can take it, make it, take it, make it so. It can take it, make it, take it, make it so. Hey, oh, it can take it, make it, make it, take it, take it so. It can make it, take it, make it, take it so. It can make it, take it, make it. It can take it, make it, take it, take it, make it. It can make it, take it, make it. It can take it, make it, take it. Hey, hey, hey. It can take it, make it, take it, make it so. It can take it, make it, take it, make it so. It can make it, take it, make it, take it, take it so. It can make it, make it, take it, make it so. Hey, it can take it, make it, take it, make it so. It can make it, take it, take it, take it so. It can make it, take it, make it so. It can make it, take it, take it, make it, take it, make it so. It can take it, make it, take it, make it so. It can take it, make it, take it, make it so. Hey, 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 it can take it, make it, take it. It can take it, make it, take it, make it so. It can take it, make it, take it, make it so. It can take it, take it, make it, take it, make it so. It can take it, make it, take it, make it so. It can take it, make it, take it, take it so. It can take it, make it, make it, it can make it so. It can make it, take it down. It can take it, make it so. It can take it, make it, make it, take it, make it. It can make it, take it, make it. It can take it, make it, take it, make it so. It can take it, take it, make it. It can take it, make it, take it down. It can make it, take it, make it, take it, make it so. It can take it, make it, take it, make it so. Hey, it can take it, make it, take it, make it so. It can take it, make it, take it, make it so. It can take it, make it, take it, make it so. It can take it, make it, take it, make it so. It can take it, make it, take it, make it so. It can take it, make it, take it, make it so. It can take it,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  take it. It can take it, take it, take it, take it so. Hey, it can take it, make it, take it. It can take it, make it so. It can take it, make it, take it. It can take it, make it, take it, make it so. It can take it, make it, take it, make it so. It can take it, make it, take it, It can take it, make it so. Hey, hey, I can take it, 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 take it. It can take it, make it, take it, make it, take it, take it, so. It can take it, make it, take it, make it, so. It can take it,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  take it. It can take it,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  take it. It can take it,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  take it. It can take it, take it, make it, take it, make it. It can take it, make it, take it, make it, take it. Hey, oh, it can take it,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  take it. It can take it, make it go. It can take it, make it, take it, take it, take it. It can take it, make it, take it, take it, take it. It can take it, make it, take it. It can take it, take it, top. It can take it, make it, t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 ake it. It can take it, make it, stop. It can take it, make it, take it, make it, take it, make it, stop. Hey, say, say. Hey, say, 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 say, say. Hey, chân sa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 y. Hey, chân sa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 y. Ha ha ha. Hey ha ha ha. Amen, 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 amen. Hallelujah.
Hallelujah, menna, menna. Hallelujah, menna, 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 menna. Hallelujah, take it, so take it. Hey ha, hey ha ha. I can take and bake and take and take and take. It can take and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  take. It can take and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  take. It can take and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  take. It can take and take and bake and bake and bake and take. It can bake and take and bake and take and take. It can take and take and bake and bake and take. It can take and bake and bake and bake and take. Hey ha ha ha. It can take and bake and take and bake and take and bake and take. It can take and bake and take and bake and take and bake and so. It can take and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  so. It can take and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  say. Hey ha, hey ha, hey ha. It can take and bake and take and bake and take. It can take. Hey, chay, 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 hey, shay, shay, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Topa na tungalong na mga ito, bahari for kasara bagasay, ay for bagasara bagasay, ay for bagasara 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 bagasay, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Ay for rabakasara didik pinalungdam kau dingya. Oh tu tiang ong gual topi Yesus pasien di haleluya amen haleluya amen. Oh haleluya amen haleluya amen haleluya amen. Oh haleluya amen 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 haleluya amen haleluya amen haleluya amen. Kute lai sang anong manin na tungalung nang may haleluya amen. Ay for rabakasay. Hey amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Hallelujah, amen, amen, amen. Hallelujah, amen, amen. Amen, amen, amen. Hallelujah, amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 hallelujah, amen. I for bagasara, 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 bagasara. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah. Hallelujah, amen, hallelujah, amen. I for bagasara, bagasara, bagasai. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Oh, hallelujah, amen. Topa na tungalong na mga topa. Yesu kapasiyado na tungalong na mga. Nung inali nung happy na te kitchingi. Hallelujah, amen. Hi for rabagasa redhead. Hallelujah, amen. Topa along na mga. Oh, nang man topa tu tiang tiang gwal zo pi Yesu kapasiyado na tungalong na mga. Oh, hallelujah, amen. Topa Yesu nang matungalong na mga topa along na mga. Kau nei lai ke tu nang bakut kuang monoi sung abin Yesu khazibin san thu kong enuhi. Hallelujah. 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 Achuai zongina, lai zongina, phat nai zong biak biak nai zongina. Akem pewa ite to ngom khom Emmanuel pasian min than anga taen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hun tam pita kumlai. Tuele anuam thei bangina tu nana juanul la tu ni dana igen sama bangina
หุ่นนี่ดิ่งเป็นหุ่นขัดอาจมตุยมันนี่นะหุ่นตำเปียมไหลมั่วนี่ดังด้านเฮเลจินี่นี่ปีนี้ปงมันซันเดย์เฮเลเมงซาร์วิสเฮเลอีกขอบหุ่นอาจิงปันเฮนะหุ่นขัดต่างบางอมไหลฮีตัวเองมันนี่นะพัดนาอิจงนะปัศยันกำมัลโตตุตุงเจสุองสัวเป็นเกียดิ่งนะอาลัมดังเดวินะตุตุงปัศยันองเขาปีนาจีไอจงนะอเกนโนมีมเลองคิกิงวันลาเดนเตหุ่นตั้มปีในไหลมันตัวเตะปัศยันนะอัฐวงมปีมาบังนะเดนเตเกนนาสักนาเข้มเปว่าจงตัวปานองมาไกลไหลดิ่งฮีจีตัวขัดอากิจสักเฮียงนะตัวนะบ้านซัมนี่นะPLM เตตุงปนินะหุ่นต้มนูเดยุงเจมันนะ PLM มาไกลเตเจสุมินโตอามาวอะไรดีแหละสามหินี่คุณเป็นนาโตหมวกเจนี่แหละฮาเลลูยาโตปามาพันนาสวกตะสักองนูสวกสักโตไปสุปัสยามินทนาเลปะตอยนาแค่โปตังตอนตรงตาเฮนตุกุมสุงตอนตรงตัวนี้เลสอมนี่เลทุมกุมสุงะโตปานองตอนปีนาตัมปีอิมูอาโตปาหอยนาตัมปีอิมูอานัดนาตัมปีทวงมาเลี้ยงส่งโตปานองดำสักินะอดียกินบังฮิรานินเอ็นเลี้ยงปีเอลมนุปีเตสุงบังอดียกินบังดานฮิดียงอาเลจิดานาอิลุงคำมาหุ่นบังตัมปีอมินะนุงมาไม่นุจิงนูบังเอ็นนาเตจีเฟซบุ๊กอะไรองอาดิลุงดำเกวินะฮิเตเข้มเปียวเป็นโตปันอามาหมวนเดียงองสินสังนาฮิจอยฮิองจีเจียงเอ็นนะนักปีตะกินมานก็ซาฮีก็สลัวโตปันอามาหมวนเดียงองสินสังนาฮิกีเกนะองตุงเดียงกลุ่มทักเตะองตุงเดียงกลุ่มเตะจงโตปันอามาหมวนเซมเดียงองได้ฮิจีเป็นอีเวกินะโตปันอามาหอยนาต้องตัวมินองนูสวกสังเกตตาเฮนเกยของดินนาเป็นPLM Department ปานินาลุงดำเกาดีงฮีจงอินะอิงเงนี่ดังอินจงอินเงฮีคริสต์มาสเลสงอาจิตากะฮีเกจงนะอินซิมินะหอมดีงจิอะฮีอามาไซนะปากสวงตกิไซกงเกนมาสดิงปากสวงตกิไซนะนี่ทุปีนี่เป็นปากสวงดิงมีมัลอินกวนอมเกียเลPLM Department นี่นักสวงฮีตุนีจงอิสวนฮิปะอินะจิงเจียงดิงอากิสังตกสวกดิงฮิปะอินะตัวเราอินะมีมัลอินกวนอินะบาดได้ลุงดำเกานาฮีจงกิเตนกุมจินลุงดำเกานาฮีจงอินะตุกุมตัมปีนอิสวงตัวเตสุงอาจจะกินตุกุมบังอามินินเกลเลงนุเนเนมบังอินะมาอินกวนบาดได้มินงกวลสุกเดียวดาวินะนักพิตากินอิลุงจำฮิเคมเปิลบองโกปอยปีอีกอุตส่าห์ดงอินาเสียเต้นฮิมุนปนินานูปาเตขันกิตุลนาดิ่งบาดได้ทุพายฮิจงอินาตัมเปียงเปียกสักินะลุงกิมหวยก็สมาไม่กุมงตุงดิ่งกุมาจงปักส่วนนาตฮิจงอินาเต้าปังไม่พายจงดิ่งฮีฮาเลลูยาตัวดิ่งอินาอิกิจอนฮีอินาตุกุมเป็นนุวมง่ายนะหุ่นเตตัมปีองเปียนะอีปากส่วนสักฮีลมเทมาไม่นะอามาเบคิโลอินกวนเตมาเตฮะปะตวงทอนตวงเกียดีนะผูตวงนี่นะบังเอาหูนะอีเวกินอิมูมันเจียงนี่นะมันนะเซนปีอินะนักปีตะกินอินกวนเตมาปันขบนะอิมูมันนี่นักปีตะกินอิลุงอาจามองตุงดิ้งกุมเตตัวป้าจริงนะหุ่นเตวเข็นเทียนะอาเซียมนาเตวองลักเขียนนาเสพเขียนนาตรงต้นนะตัวปันอาเซียมนาอบองนาเข็นปวะมาบันดาวไปนางเปียกสักตาเฮนตัวยังมันนี่นะจิตตักตะกิเลPLM Department ปนินะลุงดำโกนาในหนัวมิหิมันนี่นะเสียไม่เกลงไปตัวนะเสียไม่เกลงเปียกสักกินนะนี่นัวง่ายลุงดำโกนางสร้างดิ่งนะเยซูมีต่อสามหินี่ลุงดำโกนายนี่คุเป็นความเสียใจนี่
เลยลุงดำไม่เสียตัวจังอินาอันนี้นะคริสต์มาสเลส่งไว้กลุ่มซิมินาอาเบสามาคายลุยเตอียงปัดเขียทินะหอยกิสโตตัวนะกลุ่มซิมินาวันมันตะกี้ตัวกิมเป๊กเป๊กนี่ตายอีเบละปะเกยบังอินฮิเลนวมตัวมาเตกิลุงนำตัวมาอินะเลส่งกิเปียกเป็นอากวมาเตกส่งตัวด้านยังของมาอินะตัวกุมเป็นเฮียนูซานยังเลนูวงไปอินะวันเลยเตตาวันลักสักินะกิจยันเปียวมาอินะวันเตเป็นอับสุงาเป็นอะไรกับกิบังหินนะตุงตัวมนะหอยเทยเป็นนิจงตัวมสักสิเสดิวหิมันนินะจงนักปีตะกิลุงดำฮีหังไว้ลุงดำอีกคนนั้นขุดแบ่งคอมเสียนี่ตัวจงอินาฮีเลส่งหอมถึงด้านเป็นอิเสียหนูแต่งทุมองไปคอมองไปพยุเห็นละเมื่ออามาขุดตุงปันอิสังนัวมาทุกุมเป็นเลส่งอิสานจังอินะกิจอมเป็นอามันพม่ามันใจจงหิปะมาแต่มันใจดิ่งเตจง ready สักินะทุมตาอิไลอันนุงไปตัวเห็นละไลอันนุนอิมินลิสเตองสามินะตัวทุมตาหนองซับสักินะตัวทุมตามันใจคดีหนองใจสักแห่นองอิมันจงกลุ่มตั้มปีเจียงอิมูเซลเดียงไอเจียงเมื่อนูวงใบเลนูสันนิงอินเสียนูเตขุดตรงเมื่อองเปียกสักป่าไปนี่เลยเมื่ออิไลอันนุ้ยนามินอาเลมเทบังอินังซ้ำเละจินี่แหละทุกคนปัสยานินทุบางเปียนะเมื่อทุกคนเป็นอินทรงกิขังเซมเมื่อกิขังเซมมินะทุกคนมินะอ่างเงียดนายโลเมื่อ PLM เตอิเลส่งเปียงอ่างเงียดนายโลอินกวนมาสเตซัมมาสเป็นหน่วมหังไงเมื่อตัวเตเป็นกัวฮิดิงยามจีเล่ตัวเป็นคัดเบกสัมพดดิ่งเมื่อตัวโซจังทุมต่างสัมดิ่งเมื่อตัวอังเปียกซักดิ่งเป็นนุเสียงอินองเปียกซักนะเมื่อตัวเป็นPLM เตคริสต์มาสและส่งอามาสเป็นอังดิ่งอินะเสียมาวุงบ่อยมั้งอันนั้นดิมวุงขุดเม็ดนาตรงวักสักเสียบ่อามาดีนะทุกคุมอังเจียงนาฮีมันนี่นะอ่างตั้งปีมาพังไงมั้งตัวจอจังทุ่มตายหนุ่มซ้ำนี่ไงนักกิงบ่ไปค่ะที่น้องไปเจนและหางบ่และส่งงานดิ่งไก่บังเบลล้อมมาว่าไก่จังล้อมตักกินาไปเสียนี่มั้งอาคารน่านูเซนเลียนจริงนูเซนหวยฟุงนูเซนเดจริงตัวเต็งทุ่มมึงไปค่ะเลยมั้งตัวโซมาประกาศจินตัวกิจยังนูวุมคอลวุงที่เป็นกันนูทางแก้วจริงอะไรจังลำมาเมื่อองดิงสักก็แหละอามาคิดจังอากิกิงคอลไทยดิ้งนูสวดประกาศกินแต่อมลอยจังว่าอามาว่าดิ้งนะดำเกนดีนะอีอามาตางนะนูส่วนรวมจริงองไปไทยละเมื่อแฮปปี้นาโตตัวอามาคิดจังอากิกิงไทยดิ้งนะนูเป่าไงดำเป่าเงลดำนูนวมเล็กอมลงมานูเนียงนูมวน
nêm nú niang muôn nêm nêm quá quậy nhà ông luôn quậy bác gặp kinh tế cái quậy hiện tại nó nú niang muôn nêm amao kita kiging thay đi na nú niang liên man nú niang leo kim nú niang hoi nuam tua teng na kiging sak le mo amao kitang akiging thay đi na nú niang hoi nuam nú niang hao nuam nú niang hao nuam nú nuam ngai don nú nêm ngai don nú nề nêm mơ tua do chiang nú mimi nú luan xian vung nú khom xian ngai nú khom xian ngai tua thum kitcha kiging thay đi na nú khol de kim nú hao don ngai nú go san jing nú khom xian ngai tua teng thum khit chang akiging thay đi na nú khol de kim nú hao don ngai nú go san ching tua thum khit chang nú go ngai don nú go nei xiang nú dim toi luôn nagiging sakbo tua khi chiang nú dim xian nú dim san ning nú dim muan siam tua khi chiang nú dim de nú ching xian niang nú ching xiao sim nú ching xiao dim nú ching nuam vung nú ching nuam ngai nú ching nuam neo
ปัจจินแต่มอตัวคิดจังปัจจินหนูจริงนวมกิมปัจจินแต่มอตัวคิดจังหนูจริงนอมีหนูจริงไงซานปัจจินจงละไทยละมอปัจจินงไปไทยโลตัวตังสัมปติเดนจังคำว่าเก่งทุระมันสัมปติคนก็ตัวคิดจังหนูจริงง่ายกิมหนูจริงรุ่นนวมหนูจริงรุ่นง่ายตัวคิดจังหนูจริงลำดิมหนูจริงบ้านกิมหนูจินนุ่นสูมตัวคิดจังอินะอากิกิงคอลดิ้งอินะหนูจีนคอลนวมหนูจีนโกดิมหนูเนียงซานลุนเนียงเซียนลุนตัวโซเจ้ากี้กินสักไทยดิ้งอินะเสียส่วนคูบต่างเพียงได้เกณฑ์ป้าเพียงได้วุงป้าเพียงคันวุง sorry ตัวกระเจียงป้าเลียนเสียนทางหนูถอนหลุนหม้อตัวอามาคิดเชียงเสียหนูแต่งหนอมแล้วนะยาหนูทอนโลนหนูวงบ่อยหนูซานเนียงเสียหนูแต่งเปียกสักเลยมั้งหนูทอนโลนหนอมสัวกินลาเสียหนูเตะหนูวงบ่อยหนูซานเนียงโตเปียกสักบ่เลยเสียหนูเฮาจะดิมเสียหนูจริงไงเสียหนูเนียงในจีนยังได้จีนเอาให้เป็นนินหนุ่งใส่สักเฝ้าเสียหนูเตะ
ดำมาไม่เลยอาสุงาเตมอกอากิเอ็นเวทเราหินะอาซีนของอาฮิจงหินะอาปอยนะอมขากเซนเซรันเลจิงเลถ่ายมอตอมไปนี่ของจิงอาเดียงหินะนี่ของจิงอาเดียงฮีก็คนตัวซาจินเอเลยลงดำเปียลมเตชุปิมาไม่ขุดพามจีเตไอ้จงนะลมบอมจีอะชุพัสิงกวางลมบอมมาจีจงก็ไม่น่าชุพัสิงกวางจีจงก็ไม่น่าที่เตเป็นเล็ดส่งองคิเปียกดิมานาคิเปียฮิโลไว้แวมออินอามาซาอิได้นาเป็นปัสยันตุงะปัสยันเกียงปนาชุพาอิโดนาฮีนาลายเสียงเท่าสุงะนั่นเองสาเลนันปัลโตตูปาจะตากินอาชีมาบังอินะตุนินอิลามิดมาสักเป็นฮิลายาเลส่งซานดิงฮิโซโลวินะตัวเตสังอามันพะโจตุนินะสุมเลไปโตอากิตัวโจโลจิรัมนาคิปันไอจงอินะองเปเทยปัสยันตุงะทุพาอิโดนาฮิยาไอจงอินะตุนีมากายเตอทุเซียมนาโตวันตุงะอิงะดิงทมันเอสักนาลิมลักนาโตตุนินอามาวเกลเซียมนาโตองเปคียฮิโซฮิจิเป็นตุนินะของเกนพักกิงนัวมาตัวมาบังอินะให้ลายมนาเปียกดิ้งอหิมนาเลส่งกิเปกิกดิ้งอหิมนาเปียหิเลองกิเปียกเจ้าเราหุ่นจงอมไม่เทยมออากิเกลเราหุ่นจงอมไม่เทยตัวหุ่นเจียงกิข้าเสเทยดิ้งอหิมันนะตัวเตตุงะกิงามาซาจโลวินะตุนินะเลส่งอามันอัตโตมาตำตุงอาจงกิงอัตวันเลวินะตุนินะปัสยันเกียงปันอิลาเมนนามาซาฮีจิตุนินะอากิเกนเบนวมเฮียงนุปีมากายไวหอมเตเข้มปิวตัวปันอัตกินชุฟามเปตาเฮนอเปเคเตจงเปียกโจเซมนาชุฟาตัวปันองเปกิมเจตาเฮนพินะตุกุมนุปีทักขัดินเล็ดส่งสางมาใส่บ่เอ็นไม้กุมากูไอตัมโมจีเป็นนุ่งอักเต้นนาเรดีตาวัวนาเรดีน้ำวัวเลยไม้กุมากูน่ะสางมาสัตตัมโมจีเห็นนะนุ่งอักจงในหังตังวาลจงในหังตัวปันชุบองเปดีเงี้ยนะไม้กุมเจียงบังนูพิทักตังวาลทักตัมลัวกิซาอาสางมาสัตดิเป็นกิไตเจเจนดิเจียเวนูปินนุ่งเป็นอากิเปียเห็นนะปินตำแล้วเดียจังกิไตดีฮิเจในหม้อตัวเฮนะตัวจะดงอินตัวปันชุบองเปียคุณอมดิงฮิจิเป็นตัวนี้นะขังโนเตอกิลาเมนมาฮิจิจงตัวนี้นะนุปีปาปีองเบลับดิงเป็นโนขังโนเตมาบานฮิจิจงตัวจงแรงลาไม่กุมาดิงอกิขาเฮียงเอเลตัวเอเลตัวนะลุงดำกูนะจีฮีนะอามิมัลตัวจีอมโลมอกอะไรดีมาซาจีดานคารินลานีนะชุมเจียงบังอินะเดนไอเกนมาบังอินเดนะหนูไงเนาะเกนมาบังอินะอิจิรัมนาจีจงไอกิเก็บโจนาหางฮิเปมาโลเฮลัยมุนาเสียวันห้อยเป็นมุนายอมหางจงอากิดำเป็นเตกิฮิตวันโลกอมกาละตัวนี้นะอิจิดำเทนาจงเปษียนองเก็บนาเฮียตัวนี้จังเดนะทุมาซาเกนมาบังอินะคริสต์มาสอีฟอีโดนเทนะดีเงินะข้าสมเละขันิสุงะอันนี้อันนั้นตัวแหลงบังจะเฮียมขัดออกมาในขัดนังหอนอิจิดัมโลจงตัวนี้นะกิเกนเทกิสมะมะกอมกาละตัวปันเฮบังอิจิดัมนะองเปียหุนพระองจังสักปัสยันตุงะลุงดำอีกดิ่งเป็นตั้มพิทักอมดิ่งฮีตัวไอ้มันนี่นะตัวเตปัสยันเองเกยตัวนี้กูดิ่งนะอากรรมโตเกนดิ่งนะองโซลฮีจิปัสยันลำปันโซลนาทักงะฮิจงอินะตัวนี้อามาซาชุมเจียงอิละยิงะตัวชุมเตตัวนี้นะอามาเต็งกัวเฮียมาซาดิเทยขังอินะตัวหุ่นขัดอาหงที่นี่ขุดเป็นนาโตหมวกเจเน่เลย
ฮาเลลูยาตุนีเจียงจิดามาลุงดำบอลองมังสักวางเลียนโตปาเซช่วยปัสยานมินทางตาเฮนวานตุงะเกี่ยขอดูวานสามเบลนาเลยตุงะได้มีเตตุงะวานสามเบลนาเลยตุงะได้มีเตตุงะฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวนี้นะอิลามเจียงอินไอจงนะฮิบังอาบังหางอินเกนปัสยันมินพัดอาลามเทกยามจิกังไอสุดเจียงอินกะลุงดำลุมามันกะคิดตุยลวงไม่ไปเฮเซงวสิบากิปันลาซาคดิตะเลเอลอมสังงวินะฮิบังนะฮิสนาตูเตจงอตังเตอตังโลเตมิวสิกตุมเตจงอกัวกัมูเจนะเจชูหางาฮิเบียกินสุงะอดิงเตอตูเตฮิมันนะวางเลียนเต้าป้าปัสยันมินทางตาเฮนมีตำปีตาอหิซงอินมีตำปีตาอิลุงดำสอนนั่นนี่องแกนหนวมลายไงมีตำปีตาปัสยันมีฮิเบกทั้งปัสยันบอลซาฮีตัวคิดเตปัสยันอินอสิสันโตอะไรสามีแต่ฮีตัวเตนงปัสยันมินพัดหนวมลวินะนับปัสยันกัวเฮียมงสิสันฮิไลนะpasien thei ung chi hitale ei pasien thei dan le amao thei dan akibang lo zong I oma a oma a hi zong tu ni na ei tena zeishuin pasien dang om lobi a chi thei te mani na pasien tu ha lung nam thui ko hi tua chena kei pen lung dam bol tu na kei kum pen kum som guk le kum li songa lu thi na tua songaคริสเตียนก็สวะเป็นกลุ่มสอมวางเดียวของปนาคริสเตียนสวะกินะเบียมสุงะกลุ่มนี้กลุ่มชุมทางของลุงน้ำบอกกำลังเฮียมเทยเตลคนแกงกลุ่มนี้กลุ่มชุมเบลมังเซียนี่เวกมังอินกิอิงส่งเตลนอนโลไอ้ยังซูปีซีสุงะสอมลีเล่ลีเบลุงดำบอลงมังสักบางเนี่ยโตป้าเสียนินมินทนาตาเฮนสอมลีและลีเวชิจานกุมสอมลีและกุมลีชีนบนายเวสอมยัดกุมบุลปนาสอมยัดกุมเบยปนาเป็นลุงดำบอลขัดเบียมังฮิปะเจชูปัสยานาคสานโจฮาเลลูยาตุนนังซงตัวเตตัวเลจินลุงดำนาริงตำเปียวมีโตป้าตุงอีลุงดำเขาดีตำจิตตะกินะตามินะอินกวนนะเกี่ยบังกะเกนสามาบังนะจวยเสกตุนโจเป็นกุมสอมลกุมงาอภักนาดิ่งสอดนอนโลมอกุมลังพนอนโลฮาเลลูยากุมลังพนอนโลดิเซมบาคาตุนสอมนิเลลีตูนี่มาเด้ยิงสังสอมนิเลงาฮีนะดิเซมบาคาตุนี่ไม้กุมพิวาลีค่าของปนักกะกุมกะสวะกุมเป็นมันตักลอยจงนะตัวเบลทุตัวมีนะฮิสันกตุนเป็นซ้อมเล่งงากุมซ้อมเลยกุมงาเจียงเดียบเลยตัวนี้นะกุมซ้อมเลยกุมงาจวยเสียกตุนจ่อฮีนะตัวไม้เนาะจงคนละมาอันเนี้ยตุยดอนหอยเมลโลเสียงโทเมลโลกำสุงไปเลี้ยมเทบายไทยนาแกนลักมวลละกะตายนะหิมะตะเลงตัวปานองแกมินะกาลกับสุงะมีกาลกับท่าวุยท่าตั้งละกะกับไปจงโตปานองแกมาไม่สิเขียลเตละกะโตปานองแกมาชิดามินะจวยเสียกุมสอมเลกุมงาจิงดิ้งจะดงนะโตปานองต้นเปียมันปัสยันตุงะลุงดำถูกกวิ่งตัวเจ้านะตัวสังะอเลียนจอลุงดำกะโกนมนาลาตูนะเฮียกะลอมเตลากิเลมันโลกิบวยลัวจิไม่นิ่มฮาเลลูยาจานวากนวมเจลวากมันโลเลียงลายอีบวยด่านเป็นหม้อจานวากจงวากมันโลเลียงจ่าดงามมันเหมาะมาฮิลายนะตัวนี้นะลัสดิ่งนะกะลอมเต้นปะทังอินองเทปีเฮียมองเทปีเลยองไปยันลามิวสิกเตนะองปงเอ็นลาอาตุมเทบันอามาซานัก
องค์สตูเลยองค์จริงองค์เปียงเลลินชินักกิสังไงไซนะฮิลาเป็นกะเกนสามะมังนะกะลุงลาสดานี่ไงกัจีนะไอ้สงไรสันกะตุนเจียงนะอมเทโลโตปาตุงกะลุงดำนะฮิโตปุลากโลกะเตจิบันนาฮิซิมโลอดังเกจินะฮิเป็นหงกุมดิงเซชมอมเกยเลอีตัวขากดิอีมายาอีพูดดิงปัสยานเฮนาอีเนยงงาขี้จิเป็นอีปุยปาเตนาเทยลวินะนุปีปอดขัดกับบิลากระซับบางยามจีเลพูดแต่แกทรงตัวนี้เจียงนะอทวกดิงเทยโลปัสยานเฮนาเป็นบางอมยามจีเลกี่แขนเทยโลใช่ไหมนี่อีเทยสามะไปนะแกนโซโลปัสยานเฮนาฮีนะตัวไอ้นงงากลำเทยลวินะอีสิขุจันอีขาไม่กวางไปส่งคูลส่งออลมาข้างยงกังแก็บส่งจิมอใครไปกังแก็บเป็นละสิเลงพมอโลฮีอุเตนาอุเตตัวนี้นะตัวปัสยานเนี่ยนาปันโตปันเอเตองอนเขียฮีจิตัวเจ้านะอันนี้นะกัลุหิมมาบางยามเจเลเนี่ยนะเสียคูปินอาแกนแต่บางยามเจเลขมียาลส่งอาจิส่งอไม่ไปกุมตูลบังส่งขมียาลส่งอมสักจิบังกัดก็ง่ายสุดเตะน้ำไม่ไปไอ้ทรงนะตัวนี้ปัสยานเฮปีนาสุงะมีตามปีตะกินปัสยานเทโลเนโลนวมโลตายวางมันสั้นอีนะมีตามปีตะยังมีตัวเตะก็ง่ายสุดชนะไอ้ตัวนี้นะปัสยานเนโลบายมสุงปานินะปัสยานใจช่วงไปตักเตะปัสยานเนเตะยังจีไอ้ทรงนะอาทุมนะต่างทุมนะบางอย่างจีเลไอ้เดนะปัสยันในดิ่งอีจงบางไอ้จงนะอิมอนาปัสยันใจช่วยน้องกุมินะอินไอ้หิดจังนะอิมอนาหมายสักดิ่งเสียงลำแต่ตัวใจช่วยสิเกยเลบางจีนะอิมอนาหมายดิ่งยามจีตัวนี้ตัวทุ่มลายไอ้น้องสันหัวมงตัวต้องสันไว้เลยไปอยู่เลยทางนี้น้องเทสังนาหงกุมดิ่งเจสัวอจิเป็นดีเกี่ยปนะดีเกี่ย
tu ni na pasien tu kalung dam ko na in mo la kharong saninge in Eden Palun chila
ฮาเลลูยาtu ni tua del lasa di sam ku ngai mo tu ni huno yun pa ong pia to pa yun phat ing hi banga ma te no te maya te chi pang ni tu kum som le hi tak katun zo bang kum som le kum nga phai na khat ve jong te chi pang nai lo ma te hi po pitua lung lam mi ngai hi banga pasian in thu pang pia na lung dam bol jong ma te kong tam ve pi kong pa yang ina te chi pan na chi jong khat ve jong nei ngai lo hi na pasian in chi dam nang pia kan nei lo jong chi dam nang pian tun bel pang tak kai te bel ma te ma pai na jong dau pai na jong pedin lam in lai lai ingตัวเจนะฮิบางอามาแต่ฮิกิมุขบเทมาแต่ลุงดำยาจริงไงก็แกนดิ่งส่งต่ำมาไม่เด่นอันแนกดิ่งส่งลบเนื้อเตะยิสาจิไหมลุงดำยังไงแหละแกนเชื่อมเลยองค์ไม่สักโลเลยมีถุมชิพอดีเต็มหม้อตัวงานดิ่งเฮงเอ้ยนะทัวเกนเตหิตะเลลาสเตหิเลอากิบังอินโตปันทุบามเปียกสักตาเฮนนะอิทุพาเตเกนตักจังเลียนมาอินปะตุงบังอินกุมสมละกุมงาไม้กุมเฟบรุยข้ากระจิงดิจินองกำเจียมมินะตัวเตกุมสมละกุมงาจินปล่อยปีของอีคำนั่นแหละจงคิดให้รู้มั้งไอ้มันนี่นะไอ้มาบ้านลิมจีตัวขันเกนนัวมิงเออินะตัวเราเสียมาเลียนนูที่ไรมันอะตัวนี้อามาละสักนาตัวกิสายเกนนี่แต่อามาเกนนี่หินจินตัวเราจงละสัตย์จงปอลพิสุงะตั้มปีโตปานองเปียนักปีตักอิลงดำฮีอินะเขาลำบังพอกสักเกมอ่ะอินะลาแต่เนื้อสัวคิดเจอะไรเนื้อสัวอินะเนื้อสัวมาอินะตัวนี้น่าลุงดำหังตูลนี่เละงากุมกงเงินนกปักกะตะตูลนี่เละงากุมดิเซมบาคานนี่ขัดนี่เลียนี่นะเซลบุงะเสียกูเดย์โตอามาเสียมาเลียนนูโตตัวคิดจังจำเปียอุปาวโตตัวคิดแต่เสียกับทั้งโตตัวตึงเลี้ยนเตลิงอินอามันอดังเตเตลเดียมอินะเฮียหายจินลำปันอันหวนดิ่งหวนขัดไปอินะอินเฮียนาทูตกิไซขัดเวตังโกลิมนี่จีนะตัวลายมุนะจงอามาลาซาเซลินะอินลาสักตักเจนะมินอามาโอเดจิดิยมอามาเสียมสลวยเจียงกิขบคิดเจียงจงเจียนวมโลวินดองขัดดองนี่องสลายจินก็เป็นอามาหังจีไก่มามันจิงเจียงไปกี่คนจิงเตกิขบน่าอมลายดิ้งฮีเจียตัวจ่าดงมีเจียเทยโลจ่าดงโตปันเอาแต่องจัดสักขีนะเซลบุงเบกจงฮิโลมุนตัวมาตัวบังครูเซกิบอลนามุนเตะมีปีอากายคมมาละสักนาโตจินีอินโอโตปันองจัดสักมาขัดหินาตัวนี้นะให้ไหลมุนะตัวล้านสักนาโตกิจุยอีเกนหินะกะเกนนัวมาตัวมาบางอินคนละมาเต้นจงตัวนี้จังดงอามาลาและอามาโอจิดิยมขัดอินะเดอิมาลายตัวนุงยามาวมปอยปีคุยเย็นขดียมมั่วเก็บบังไออเวกาเอ็นขินหินตัวของจงวิริวเตะกิเตนี่นะตัวด้านขดาตัวปานองจัดสักฮีจีเป็นตัวนี้นะกะเกนนัวมาตัวนี้องสักจังจงอนุงากหลายโอมาบังอิลุงบังองแรงสักแก่ฮีจีตัวขันมั่วดังลุงเล่นนะให้ลงมั่วประเสียนทุสุงะลุงเล่นนะจีขัดองนัดเตะสักวันจีตัวขัดองเกนนัวมิงเออินาตัวปานไม้ละมาผัดเซมโจดิ้งอินอันนุนต่างนาโอเตองจัดสักเจลตาเฮนนักพิทักษ์ลุงดำฮังเอเลยตัวโลยะอบานะไปสักนี้นะพัดนาโตปัสยันมินองพัดดิ้งนะลาโตปัสยันมินองพัดดิ้งนะลำเซน
Giêsu min to asam min ne kut bet na to muak ja ja ne le Merry Christmas Eve, everyone. Noel Tito Pasiamin Panin. Love incarnate, love divine. Stars and angels gave the sign. Bow to babe on bending knee, the Savior of humanity. Unto us a child is born, he shall reign forevermore. Noel, Noel, come and see what God has done. Noel, Noel, the story of amazing love, the light of the world, given for us. Noel, Son of God and Son of Man, there before the world began, born to suffer, born to save, born to raise us from the grave. Christ the everlasting Lord, he shall reign forevermore. Noel, Noel, come and see what God has done. Noel, Noel, the story of amazing love, the light of the world, given for us. Noel, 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 come and see what God has done. Noel, Noel, the story of amazing love, the light of the world, given for us. Noel, Noel, Pasiamin tayo. no seloi hoi tek tek e a thu jong hoi e ina to ong suak Giêsu pen amai gam pen aton tung en kip ding hi chi hi ke khian na mo no khian na wang a hiam ina ama ton tung pa hi na tunina ei la bek khilo mang line asalam sen to pan thu pam piak sak ta hen na sema mai ina toile lom ten hun ong khen sakin ayang kilam dang ke mo kilam dang gop ke ka chite lungdam ko na te chipan na chiran kharin in amin kivo in ai zong ina tunina lungdam ko na ai zong
te chipan nai zongina ide na kibangin toy manena tuina te chipan nai zong lungdam ko nai zongina anei nuam yom le thum chiang bang hong sok lai ne le khut ben na to ki muak jel ne le Hallelujah. Kaya tu ni ama saina ya kapanu tu ni kikopen kamute nak tak pinung daming kum khatwal bang biak bukung mulau hina thungen na jong nak tak pin kanai sakhi taman tu ni biak bukung jot thiman nak tak pinung daming to pan min thana nga ta hen tu chang ina na sepen kholam pani tale tuni chang dong apen keitok takana asem ma vanapama ma na asem ma khata ka kitwa ta ya bang mai nei tuan lo hangina tua te sung panina pasien min phat ding pen lungkul ma maina adiakina tunain genleng adiakina ni pini oplo na nungkum Nuemba khani kwani pan ki pan tuni chiang dong ni sinu food sai khatta semina tuni chiang dong ni pini dong oplo hi phialma taleng biak na te petheina pasien min phat thina ni ve thum ve bel pel in kyum hetingina to simlo pen pasien min ma phat thei ve na hi bangina pasien min phat na pen tuni na pen kalung simaทับอยากนาโมบางอย่างขัดตรงทั่วนี้นะเราไม่รู้ปีสีสุงเป็นปัสยันหมายเล่โนเตมาลุงดำกูนาเล่ฮิบังอาปัสยันทุพางเปียนาเป็นฮิโพลเปียเป็นข้าสุงบัวตักเล่ปัสยันมินพัดนวมตักเดดินะฮิลายมุนาปัสยันมินพัดกานานวมเลยตัวมโลหีฮิเป็นกุ้งเกียนเป็นนังไอสุนแล้วจินนักลุงดำหัวอีลวยลามตัวละผาเป็นฮิจยาสงกะควงตุ้มโจจีนี่ปัสยันมินพันนักควงตุ้มลามตัวลิจยาผาตรงนายเลยเว้ยตัวสงหิดิมตะกาขานาเสมาขาสงบัวละอีปัสยันมินพัดดิ่งลงงาเป็นอีปัสยันมินพัดนาลงงาเป็นลุงดำกะเกาดิ่งเป็นตัวนี้นะนักลุงดำมาใหม่ตัวบ้านตุลาไตโพลพิเป็นขังโนเตฮิซาอิโลเป็นนักลุงดำหวยรวยจูนี่นะหิงไงสุนแล้วจินมอลุงดำหวยรวยปัสยันทุพังเปียนะขาลาสดิ่งควงตุมดิ่งเด็กตะกาฮิซาอันนี้เป็นโจมิจูปีซิซอนหักสมามาดิ่งอีตัวมันดรัมตกทั่วโคมาดิตะกาอาศัยโคมจูเป็นปัสยันอีโพลปีทุพังเปียฮีตัวมันตุนินที่เป็นลุงดำมะไม่ปัสยันมินพัดนาจอเป็นลุงดำมิงสีเลสาตัวนี้เป็นโตลมะไม่ตัวปีเปียปัสยันมินนี่พัดตักจันนวบจิตะการนวมินอีโตลท่าจงนอนเลยตัวมันตุนินะฮิสุงะขาสุงะดิตะกาบัวตักนวมอีเลยเป็นฮิสุงะอีบัวดิ่งเป็นทางเปียปักหูบังเป็นนี่ปีนี่นายนี่ปีทุมนายเลยที่ตาจีนึงปักหูบังเป็นนักตักปีน่ะเป็นลุงดำมาจะไกลเวข้าสวยจะอับวลเทเป็นก็จีเตดังเตจงไอเป็นอับวลที่น่ะไอบางจีเดียตูมาสอนนายหรือว่ากิจมขัดจังตูนี้น่ะเป็นฮิสุงะข้าสวยน่ะบัวนบตักเลยเป็นฮิสุงกานะมโลเดียนาลุงจงเลงดิ่งอาสอดโลกขดาฮาร์โมนเกจจะไปเวนุงินะรีไวเวลจงกี่ไอเวไอ้รีไวปงฮังอาเป็นอิลามดานอีวันนัดจินเกลเลไอเกลเลอิมุนิมัวนี่นะเปียกเกลเลอันอบซาเดียนนวมเทลเว
อีลุงเลงมาเฮียฮิบังอาปัสยันมินิพัทธิจะเป็นนักลุงดำหอยลัวอาดังเตะฮิเลเบลปัสยันเก็บนายสุกวากตัววากนะอิเซปิบอลนาบังเข้มเปว่าอีแกนนกกิวโมโตของอีกิสุกขักเด็กของอมเบไอเวตัวเตปันปัสยันเก็บบานาตุนินกลุงดำโกนบเป็นนินอินกว่านาปัสยันมินิพัตตาปัสยันมินพัดจะว่าปัสยันนี่นะอามาขาสุงาบัวจุดยังเก็บมาตัวมาลุงดำเป็นนินอาดังเตะปัสยันทุพังเปียอามามินพัดที่อามาสุงบัวที่ยายมเป็นฮิปเป็นเบลขาสุงะอากาศส่วนนวมตักเต้นฮิลายมุนะอีบัวอีหำพัดนาเป็นตุนินมันพลัวฮิจิก็ได้จะนุ่งเกณฑ์เทียนเก่งฮิบังอาขาสุงไอบัวมาเป็นนักตักปินลุงดำรวยตัวเบกทำละว่าสีและสาตัวทรงเอ็กซ์ไซส์ตรงกิลาโซโลบางจีเดียเกี่ยบังทูตรงเงินโจเด่นโลลายเสียงทองชิมโจเด่นโลน่าเป็นเสพที่ตั้งมาต้องเสมเนอะปัสยันฮิบังปีมางอมปีอามาสุงะบัวละเกี่ยตกตะกักสินเกี่ยเป็กจงเป็นตัวเป็นนักตักปีปัสยันมินปัสยาคูปินะปะเห็นแต่ของควงตุ้มเกี่ยเลยเป็นบางจีของเดียจีดานาบางจีเดียเอ็กซ์ไซส์กิลักเกี่ยยังปัสยันมินตะกักพัดเสียใจตัวตัวเป็นเบลปัสยันบางจีเดียนาอินาเซบนาของอาจงขัดเวบางกันินไปเป็นกังไงสุดเตะคนละมาสกุลวันอิสุตาบุงกุกของอิลิกซาอากิกันตุนายบังอากิเทเดียบอลเลยนะตัวเป็นก็เอ็กซ์ไซส์หนักนี่จะไปตัวตัวจ้ากระปุ่มปีเป็นเอ็กซ์ไซส์กลากโกมาตัวจ้าไงสุดตัวบ้านะปัสยันมินพัดลายควงตุ่มลายที่ตะไคร้กิสินแกเป็นศีลสาเอ็กซ์ไซส์ละข้าส่วนที่ตะกับบัวฮิลายจิงไงสุดจะเป็นนักตักเปียกกระหำพัดดานเป็นตัวฮินะตัวฮิเก่งฮิจิอมไม่เรื่องเป็นอีกที่เท้าเซมลายที่ดานเป็นตัวหินปัสยันมินิพัดนักข้าส่วนบัวตักเป็นนักคำพัดวันจิตตัวปันพนังอาตาเองฮาเลลูยาตัวนี้ปอลปีน่ะสวดตังนะมีปีเข้มตัวดีงาลงดำเกาในทรงอินอีฮอนนาอีบางอินะเกยซงปัสยันมายลงดำเกานบในทรงอินะปอลขัดองในนิ่งินอามาสเปนเป็นนะตัวนี้นะลุงดำอากาเสียมดิ่งเละโนเตมไม้พาอ่างดินโตปันทุปังเปตาเฮนฮาเลลูยาโนเตอีนาเละโนเตอีเทเสียมนามอโนเตอีไม้พามุงเงียดินข้าเสียงทนทุปังเปตาเฮนทีนี้นะในกุศลใต้นะตัวนี้นะลมในวอลเตซงอลัมดังปีตัวบังเกนดิ่งจะมีสามโลนะปีนอีลุงดำนาหินจินกิเก็บเทนามเฮ็ดเท็ดโลหินาปีนตูกุมตอนตุงกะจีดำมะมะจีนี่จีดำมะมะจีเตหิจีดำนามะปัสยันจีดำนางเปียนะนาเซมินะปัสยันเฮปีนาโตหักสัตลวนนาสุมเลปายมีขัดเปียวโตเกียรติเขลกอมนาจีของไอโซนะปัสยันเฮปีนาโตตูกุมขัดมะมะตยงกะคิดตดลำเทเกเวฮาเลลูยาอาเทนอมเรื่องเกณฑ์ว่าจิจะขอพินมั่เตาปานาเดาไปนางเปียนจินี่เกยจงไกหมดของนัวเหมือนกันกำลิมินเตาปาทุพาสางกะกิสมามาฮิจาตะกาปัสยันทุพาสางดิ่งเกยลำสังปันเกียนแรงตัวเตเด่นลำเสกียนที่นี่อินาตัวมันนาเลยตุงขหุ่นเอ็นนี่จิเลฮิเลยตุงอาเซียนนาอาหอยโลนาเลยตุงไปเสียเลนุนตานาตัวเอ็นคอมนี่จิเลงมีเตนะตูหุนบางจิจัดดิ่งมีเตนะฮิลุงดำบอลจังนวมมาตะเลจีน่ะดิ่งจัตวามดิ่งปอลขัดเตทองสุงามดิ่งปอลขัดเตลำกาละกิลเคียวดังตากามดิ่งปอลขัดเตปัสยันพัดนวมมาดิ่งนะอาจีนขากตันจอมดิ่งเวโม
โน้ตยังฮิโลมออัปปัสสาลินซองอาคากตันองเจียพดพดเลยเดินจะลุบนัดตัวจีน้ำมุนซองอากิปังซองปอลขัดตั้มมาดิเงมออาเฮียงนัดมีเตจัดดันบางจินอาซังเพียซอนัดตูนี่นัดนังเล็กเกนฮาเลลูยาตูนัดซิดPCI จู PC ปอลปีเตนะสวกตักเล่ฮาเลลูยานัวมตักินะอีเวกปีนะไอ้ปอลสุงะอีเทเขลนาอัมเกลียงเลยซองหักสัตว์ล้วนน้ำให้เราที่นี่อีเวกปีไอ้จีดามินะไม้ไตมาไม่นะกีเทมาไม่นะนัวมามันตัวสุงะเกยซงกอมขางมันนะตูนี่นะกะหัมพันนะและกะทุมังงานาเลียนปีฮีจีนะซงกะพอกีฮีตัวมันนะตัวคิดตักเชียงนะกันนุนต่างนาเป็นทุนกุมซ้อมทุมกุมซ้อมลีบางที่ไม่เนี่ยไปขินละกะมออีนะเลยตุงกันนุนตากสุงเป็นบางตันกะเทยเรานาสุงะเจียมวยกวลน้ำนาตัวไอเกเลบังไม่บังมาเราไม่อะกันนุนต่างนาสังดินเกนส่งพัลเฮ็ดเราเฮงเกนส่งนาเลียนปีขันมาเซมหนวมขัดป่าเฮงมอปิลนาคิจีส่งกันในโลห่างปิลนาอเดป่าเฮงมอมีเตไม้พาจังงะนวมป่าหิงนัเลียนปีมีเตหูนวมป่าหิงทุพางะนวมป่าหิงไอเฮียงขัดเวไออยู่ถุยโลมอตัวเตไออยู่ถุจิเกบางเช่นไออยู่ถุยโลปดไอเจนอีตุงอังเปียงบางขัดเวตัวนี้นะโนเตมีเตลุงกิมสังนวมลวกกิซาเปล่าดานต้องเสียมเราตัวเคียลสบจีดานหนึ่งมีงตัมมากอมกาลักปนนะตูกุมกะหุนสุงะขัดเวปัสยานิมายะปัสยานไม้พมูดีนะกิโลมเก่งกะกิจีเบกทำเราอินปอลพิเตนงอนไม้พาจงอ่างะโซโลปาดิงโซฮิลายอิงบางหางเฮียมชีเลนี่ปีนี้น่าเซมห่วยมอขัดเวตัวนี้ปีนี้น่าอิเซปซุนนงอนซององกิไตลายอาวุธมันน่าเซมิจิเสียแต่ตัวของกิไตลายจีนี่มอตัวจะขบเป็นอิมินเสียนนาดิกิจงจิเกนี่อีหอยลวดนาดิงอีนางะลวกกิสากิคอมเราดิงปัสยันพัดดิงเจียงกิได้มาองกินมาเก่งจงเตลลวยตัวบางกอมกาละเอจงบางจีอินาเสียบนาจงจีไม่นี่อีจีไม่นี่เสียงแกนแรงอินาเสียบนาจงนวมกิสัลเลจงกิเกมบิดนวมกิหุมจิมนวมตุงเสียแต่หมายพาจงกิมุนนวมองซอลนักวันเล่จงซุ่มงะจีขัดกอมกาลโตขัดเวบังตัวนูเตนีบังเป็นยาแชร์แมนป่าบังนักกสุปไวซานูเกว่านี่ปีนี้เป็นนูเตนีฮีนะกอบโลพมอฮีอาชีเลสุปไวซานุนเกนซองนูเนยิงจีเจียไว้เกนซองนูเนยิงเกนซองยาเซมิงเจียเจียงนาวนัดตัวนี้ตัวดานฮิเซลอายังแชมเปี้ยนปาเตปอลเบลกิพัฒนาจิเกนอามาวปอลเบลบังจีเดียทุกขัดปัดอามาวทุโลอุโลจิเวตนี่นะตัวเทคของเป็นอามันปาลสันงามเล่กะจิเตเข้ามาปัสยานาดิ่งมออาซอมนาขัดเบลเก่งม่วงมาแล้วตัวละมอนะจีดานฮีนะกะจีนมนะเจียมุยอเกนนวมกอบพิสามเก่งินนะตูกุมซุงซองนี่ปีนี้ก็เสบังนี่กาลนี่เวทุมกิมบังพม่าดิ่งจีนี่ตัวนังงอนซองปอลปีมีเต้นซองปอลปีเซียนกิเจียนนังงอนซององเอ็นโซนายแล้วจีไม่นี่มาปีโซโลจิตายแกนะเฮตัวมันตัวซาเขาเป็นปัสเซียนนังงอนนี่จะปัสเซียนนี่ซองอามาไม้พามุดีอามามุนะซองกิเลอมโลดิเบกทำเรานะปอลปีมีเต้นซองหอมเถาะมานี่ปีนี้ของนายเซฟเชียงองได้สักเราลัวกอมกาลไอ้ยังไอเซฟเราพมอชีบังหุ่นไอสัตกอมกาละตุนกุมองจีน่ะกะลุงซิมสัวเกยซงตุนกะทานนายซงหุ่นตำปิตาซงกันนุงอาไกกิกะมัวสวงที่เอ็นแรงเกนเตนันวานตุงกะคำลูกคูดิงบังเฮียมจีน่ะวานตุงกะตุนเจน่ะกะต้นปีดิงของไอเกยเลยนี่คันนี้จังเกยฮิเลตุงนุเสียงกะมัวสวงดิงบังดีลินองกิสิมดิงเฮียมจีของกังไงสุดเจน่ะกะเซมนาต้องขัดซงอมเลวปิลนาซงอมเลวนาแคมตัวมีเดียดิงกิสวงตากจีนี่ฮีนาเนมาโลกิสาไกมันเห็นจีนี่อินะไม้ละมาดีนะเกยซง
pasien mai pha amu nuam pasien lunga tuang nuam pasien thupa asang nuam mi te atha sak mi te khang lo sak mi te adi zong mi hoi khat asuang nuam pa ka hi man na pasien na tul ni le som ni le liya mo tu kuma kanun ta na sang hallelujah Paul pia dingin pasien na dingin sep khian na piak khian na phat na pasien na ding chitak ding le pasien mai phamu dingin kalung sim sunga han chiam na le thalang na kan nei hi kum thak chia na huninga le kum thak chia jong kong ding ve dinga lungdam bola ding khin chi na mi pi na lung sim na nei vet ke hun hi ben lungdam bol hi kum thak ong tun tak chia na mai kuma ding hallelujah vision amen kamun hallelujah tu hun pen generation hun mo kamun te pol hun ta toy mana kum tul ni la kum som ni la lia ding pasian adi thupa tampi isan theina di kasan theina di kenjong pasian maya kasun nop le ka ke nop zong pasian adi ka ke selenda nop zong tampi takom toy mana tu kuma ka hun ka zat te ka ngai su chiang pasian ni na ong it sie pasien ang kamo na tamping mai saksie pasien mai phamuding kiching keising ahiang pasien ka chiong dam sakin hi chiang ong koi ka pasien hoi sie pasien pen phat ding ma hi chin ka thei hallelujah tu ni jang phat na nuam ka sama ma lam nuam ka sama ma lung nam bol ala te zong tu ni it ma ka be bang chile làm gì chứ mà cái vắng nuông sao là cái nuông ngay vào mèo hội xem sai vừa chỉ đàn này na tuổi mà na tu này na tuổi giang kiên này na lung đâm mạ mày tàu pa na chỉ đâm na tu cũng tôn tung tua băng hắc sa cái sắc ngầu điên khi tùy luồng liang à cái thum cái tao na din cái thầy cái à gam lam cái nú cái sang gam tê câu nai huay khem pe xuống rồi pasien thupa to hắc sa na lâu sa mi na thupa cái sang à tuổi mà na mai cũng mà dòng pasien này na hi sang na kanun ta na ama to kinai zo ding le ama thupa sang zo dingin ke jong kalung sim tam pitak pasien a dingin kalung kul na le ka khen san na chimani ka ki piak nom nang ge ning kalung dam Hallelujah. Kalungdam ma mai tu ni hon jong tam na pi na kalungdam na pasien ta kalungdam na lian loi na nungkum tu ni hun na ke pen ka kaliang na ai ka tak lam liang in ka mai jong phiat the lo ha jong net not the lo wina emergency pai kim boy to ben na vila pai na na loi changa to pa hi bangin na le ke ali phiat the ding kya chen lao ma man thu nge ni na tàu pa kia thu nghẹn na tàu pa nong dong nghe na tu ni changตัวเลียงกะเลียงนัดเป็นขัดหมทรงของเนี่ยการขัดตานีเวตาของกิเมกสักกันtu ni changบางมัดฮิเลียงนัดจีในนอนละวินกันนงคอหอยตะเกนบานเทียนตาวปั้นดำนางเปียกนางเป็นนงกุมตูนีหุนาตัวนี่เลยซ้อมนี่เลยนี่หุนาตัวกัจจนัดนาเป็นพอกรวยตาวปั้นดำนางเปียกเป็นเปอร์เซ็นต์ตัวกะลุงดำรวยเสียงตูนี่หม้อหุ่นสอดตั้งแต่ปั่นโลกไทยเราวินาตัวกระทุ่งเงินนาตัวป้าน้องดอนนาน้องแต่ตรงและประเสียนตรงตู้นี่จังบางมาหนันนาวเราเป็นดำนาวเปียกตัวตัวป้าตรงลงดำถูกโกมาซายังมาจังนาตัวกลุ่มทรงตัวนี้และซ้อมนี้และทุ่มตัวป้ากลุ่มกิปตากิปนินนงกุมินแต่จิปังอินตัวป้าตัวกลุ่มทรงนางมันหุ่นของเปียวจะดำนางกัวโนกระปอลไปสูงมาไก่กวนสูงมาตัวป้านางมันองเปียวใจทุ่งเงินนาตัวป้าน้องดองนี่นะตัวกลุ่มตัวนี้และซ้อมนี้และทุ่มกุมไก่กวนหุ่นนะจะดำนาตัวป้าน้องฮักสันนาเตอมไม่มอเตอร์จ้องอุบิเหตุเสียที่มาเรื่องตัวป้านบางมาบ่อยวันน้ำเราเป็นตัวป้าน้องแก่ไม่น่าตัวจ้องตัวป้าตัวกระลงดำตะจังตัวกลุ่มทรงจ้องก็เป็นกวนอาดีเงินก็ไงมามองมาหยกมาหวังเปียหม้อกระตับอิตาเตจีอันนี้ดิ่งจังเงินจ้องทุ่งเอ็ดกูลมาหวังเปียมาของเปียตัวป้าตัวกระลงดำมาก็ไงมาเมาจ้องกันในกลุ่มไอ้มันก็ว่าดีเงินนะกระทุบประสานกลุ่มหิเชลงดำกบกอมและกลุ่มกิปตากิปนิน
อีตัวปันนันนาสันนาหักสันนาตั้มเปียมาเลยตัวปันดำนางกัวนี่นะกะลุงดำมาได้นาเขาต้องแต่ชิปันมาบางเงินเขาแก่แปนี่พอลพิสุงาคุมซ้อมดีแล้วคุมลีสงบังพอลพิสุงาลุงดำบอลบอลตัวก็ตัวนี้จังภาษามินพัตตากลามจังโอ้ตัวปาเขาคุมซ้อมกุกวนบางพายนะกันูปานะที่บางเงินภาษามินพัตินขุดกิมแค่กิมินะตัวปามินพัตตากำเทนาเป็นภาษาหางแบบเมื่อกี้เจนเขาสางเอาจอจงต่ำคนเอาอมหางเงินต่ำเราเดียงเขาหนูปาบางตัวนี้จังกลุ่มฮิจักกับพาก็ภาษามินพัตินขุดและแค่กิมินะแค่ใบเดียงเราเวียนทักวินัดนานยังอมมาเลยตัวปาหนองดำสักนี่บางภาษาหมายกันหูปาอุนกตาเตะกมูเตะตัวที่บางภาษามินพัตินาโนปอลปีมีจังตัวบางกำนาเป็นตัวปาตัวลุงดำรัวใกล้มันนุ่งก็มากระทุ่งเงินนาตัวปาหนองดองตู้ก็ไม่น่าตัวนี้ละซ้อมเนี่ยเลยทุ่มกุมลุงดำบอลเตอินกวนกี่มามูจงในยาตัวปามินก็ผ่านนาเป็นกะลุงดำด้วยเจียงมอตัวแกนเราเทเราตัวเจียงนุ่งกุมลุงดำบอลนี่ตู้เนี่ยด้านไหนนี่เป็นก้นก็ดิ่มต่อเนียงสันหัวโตก็ตึงเป็นทางอันล้วนน่ะกะลามปังเป็นนุ่งอ่ะเรากลุ่มซ้อมนี่พังลายด้านนัดยังแก่ยังน่ะตัวปลาดงมปีดล้วนวมสลัวตัวเนี่ยเป็นกะลงสิมะเนียงห้าวแหละเรียนหนูเป็นเวล้วนน่ะเนียงห้าวเต้นสงตาเน็กนาดีเรียนหนูเต้นของตะปัสสาวะเน็กนาดีจะนักเกยกะลงสิมาองสวกเลยจังตัวเตียงทุ่งเงี้ยสักเงี้ยน่ะอามาทุ่งเงี้ยนาจงเห็นน่ะเปียน่ะตัวนี้ตัวปลาดงมปีดยังนั่นมันเห็นตัวกุมินจงอามาจงตันหอยตะปะหอยเตียงเนี่ยตัวเป็นปัสยันต้องกะลงดำด้วยมาตัวนี้ตัวปันอลัมดังเดียก้าเขาเป็นกูดิ่มต่อเนียงสันหนูต้องกับเว็บปล่อยเตียงกะลามด่านของตุนจงมุกเกียกแล้วอันนั้นเสร็จรวยน่ะตัวเตียงตัวปันงมปีน่ะตัวนี้มาบางเห็นตัวปันเขาทุ่มเตียงจงมอยบางเห็นน่ะจีดำแซมถาดแซมเป็นตัวปันเห็นพัดเห็นอีบางหุ่นพากะงะนาเตตัวปันตรงอารมณ์ดำยังไม้กุมตัวบางหุ่นตัวนี่ละซ้อมนี่ละดีกุมมาจงให้บางมากันนูปาอุนกตาเตกะเมาเตกะมากเตตจิดำลงน่วมตะไคบางมากตันูถอนเต้นกวนจงฮิตงะไม้กุมตักจังลงดำบอลเตของอมข้อมาน่วมตะกาเปอร์เซ็นต์มินกะผาเดียงตัวมากระทุงเงินดับบุลเปียมันนี่นะตัวจงตัวปานไม้กุมจิดำลงน่วมตะกินกับภาษากตาเตกะเมาเตกะตูเตตัวกะมากเตตัวน่วมตะกาตัวปานตัวกะปอลปีมีแค่ตัวไตบางมาเตจิปังาตัวปานตัวกะลงดำกะเกาเกียงนาเดียงกะทุงเงินนาฮีกะลงดำHello. Hello. Chairman Pan Bel lung dam kon om la thum chang let kan chang ding to fan pai suak ve te mo. Khai le ka lung dam kain kwa nu na dam lo na om the wat thu te lak pan ka dam lo na pan na ka dam lai ta ko hi bel bel na lung dam bo Christmas kan kwa nun don the ding in Don thế đi biết tham lô vá tu ni à don đi na tu ni na cái hòm kim thế cái mà nín na pi tắc in cái lùng đam hi chít tòa lùng đam na cô hình ấy tàu pan thu phang piano sao ta lại tóm ta lại lùng đâm cậu này hi xiêm mà mày ina nak pitak lung dam hangel le ina sia vong jong kisuan nangom ke mo chidam chi hang kisuan nangom ke na nungin ya senior pastor te in kwanin lung dam ko na ong nein nung kum sang ina tukum kachiu adam zo chin tua dan khat mai na gen ni chileng achi dam zo vi ve dan pian in kimu winge ke jong tua dan ma hinge nung kum sang tu kum kachi dam zo mo si hi na itungen na ong do ngin tua hang ma tu ni lung dam a ko pasian aphat phat hiya tua ma bangin mai kuma zong lom nun tung nai lo te ong tung ding ichi dam sem ding nuam sem ding si pen mai lamตัวอิมานอฮีนะไอช่วงเงินนาจงฮีจี
ตัวขัดเกณฑ์นัวมิงเออินะตัวเอเล่ ลาละมาไปสักนี่นะพันนาลาองสดิงอินะองสวงนาวแงกจิมาอินคุดเป็นอาตุมหวังเสียเนี่ยเลย
นตวงเละลมเตนะสิมาไหมตัวปันชุบามเปียกสักตาเฮนหมายละมะลุงดัมบอลเกรูสิงกิงของมาใกล้ดิ่งเตฮีฮาเลลูยาตัวตุงจงนะสิมาเฮียมาติงเห็นอดังจงอมลายมั่วเห็นอามาติงบังไปคิมเปียนากมุปอลลักอาเกลินเกกไปโจโลหังเกนจงวิวเจเล่ลมเตจิรันวิวเจลินะเห็นนะเสพนาปนังเกนันเจลฮีนะเห็นนะนาวปังเตหางเห็นนะไอปอลปีซุงจงขลุมตัวมฮีนะนักปิตักลุงดำมาเฮียงจีตัวเกนนวมหังเห็นนะตัวนี้หุ่นโตกิไซเป็นในตัวตันเจียกลุ่มเข็นงักดีฮิสามโลยเต็มมั้งกลุ่มเข็นงักดิ้งจีด้านนำฮิโลไว้มันนี่นะตุนในกกและหลังบังอาสาดิ้งฮิตาอินาตัวปานหุ่นพาองไปดิ้งกลุ่มทักเจียงจงหุ่นขัดในไหลมันนี่นะลุงดำอีโกดิ้งจงตำพิทักอโกหนวมลายจงตำพิทักอีอมมาตัวเฮนะลุงดำอีโกเทนาเปเซียนตุงะลุงดำอีโกเทนาเป็นทุงเห็นนาตัวอโกจงอมตัวคิดเตลามนาสุงะเกนเตนั้นลามินอิลามก็มาเปเซียนตุงะลุงดำอีโกนาอิซิมจงอมเอมอตัวคิดเตพันนาลาสายเฮลายมุนะพันนาลากษักเป็นลุงดำกะโกตังฮีเจียอเกลเทจงอมหินตัวเอมันนี่นะทัวเกนตังลวดจงอกุลขินโลอหิมันนี่นะตัวด้านาอิลามนาอิเดียนนาเข้มปิวตัวนี้เซปบอลนาเข้มปิวฮิไลมุนไอกิเฮลนามาจงตัวนี้ยาปตาถังมั่วปตาถังบังเรียปะเกนจิตกะเฮกลูดเพย์วอลเสียตัวผู้โตหินก็อินอามาหัวไลนั่นนะอมินอามาตุงมาสเปนเอตัวด้านขณะอีกิเขาเวลเลยจงอามาสเปนนะอมจงหอยเย่ตัวขัดนะตัวกิปัตอามาจงองกิขอมเทดิ้งจิอีทุ่งเงินนายมาบังเงินตัวปันตัวนี้หลายมันนะเมลกิมุสักนักพิทักษ์นะไอลุงดำตัวมาบังเงินลุงดำอีโกอุนามาดิ้งจงลุงดำอีโกอุนาตัวจงฮิปะเทมอตัวนี้เปเซียนมายะเปียกินไปนะตุนใบมานาอิละเขียนนาจงเปเซียนตรงอีลุงดำอีโกอุนาเฮียจินวมหิงตัวด้านจงอมไอมันนี่นะตัวนี้ลุงดำอีโกอุนาตัวกิไซตัวเต็งอีหุ่นสักดิ้งอินตัวนี้เบลเกยตุ่มตะกินะกำเป้าลำอากิดมมาขดากิตัวทิ้งตำเกนล้วนสักขากวันละจงหม้อตัวเกลไลเสียงเท่ากะไลเสียงเท่าซิมโตกิไซบังปัสยันอหินาเลอามินีทุปีนาเป็นอากินักกินมาเกยหุ่นปีเตสังกิลิมกินจอหินะเห็นไม้กุมาตัวตกิไซเป็นตัวปานกูละสักเลยตัวคัดเกนดิ้งก้อยตายเงินหม้อตัวน่าหุ่นนอนลอยแต่สีขัดหินไอ้จงอีกกินนัดเต็กอกัวมาไปอมดิ้งเอ็นะเดนายเกนตักมาบังอินะเจียมหน่วยไอเกนฮิโลวินะตัวปานตูกุมเป็นนุ่งกุมสังอกัวมาไปองค์จิดำสักจอยกมัวตัวมาบังอินอิปอลปีซุงจงกินเอาสัวจอยนะขาลำมาจงตัวไอ้มันนี่นะนักพิทักษ์ลุงดำห้างตัวมาบังอินกุมทักเจียงจงกุมทักอาจงตัวปานหุ่นพามปิดิงาเจียงมาเจียงจงมาบ้านเอเนยลายาเจียงอากิปัดไอจงอินะกุมทักอมลายมาบ้านแต่จงตัวปานอกัวมาเปียวจิดามากุมเข็นเทดิ้งนะองมาบ้านะจิดามนาองเปียกเทนดิ้งตัวขัดจงเด่นเตทุ่งเงินนาอีพกดิ้งเสียทางเงินจงอปุลักเซลเห็นนุ่งเงินกลุ่มทักกวนไอเกลลุงดัมบอลกวนเป็นโพลปีสุงะอเบยสาบังจิเลงทุเสียกิงนวมมาจิขัดโตนุงสุงเต็งขาได้ไกจิเดียมถุยเงินมาบังอินโตปันตูจังดงตุนจิงเตลุงดัมบอลอดอนดิ้งวีเวจิดำตะเกินให้ไหลมันองกิมุสักไอมาบังอินะจิงหุนอากิปันอมไหลกลุ่มทักเตะลุงดัมอีโกไหลดิ้งมาบ้านอมไหลเตะกิปันโตปันทุพามเปียกเทนดิ้งเงนะเด่นเจียงเงนายะเสียไมเคิลมาจิกิงนี่ตัวนี้หุนเป็นไอบังปัสยันได้นาฮิจิอากิโจเตะฮิมาบังอินะปันทุ่งเงินกินเฮียอะตอมน่ะเอ็นคาร์ลวินเสียปากเสียไมเคิลก็ซาพินกินอะตอมน่ะมุโลก็จะเกยได้น่าจงฮิโลเกนเต
pasian in tua di ma ongel sakin te ching hi ei ina sia Michael main atom na apan na le akhang na ong nei ding dan khat ong suwa khi na tua mai na tuina la khat om lai na phan na to laung sa ding hi pen atom na tom na la dan khat in jong ituat dinga zayon kwat te te samnin tua te la sakit chiang na sia pa ong ding to hen la man tu ni hun khang na le nek le do na ding mol yung nam ko na khat thunget na to aman ong makai le chi tua teng hi sak ni ani khut ben na to muak zia zia ni le lom teng pai kal na tu lung nam ko lo the lo din mun khada ka gen nop khado min na tu kum sung pen abesa kum in zong por pi sunga pian thak na lon thak na nga tampi tak om ding ka ayang adiakin tu kum sungina lon thak na nga mi tampi tak omina por pi sunga kamu mu chiang na khang no te sung hitale nule pa tung hitale pasianin lon thak na mi tampi tak tuang tung sakai man lungdam ma ing to tham lo na sian thona azo zong mi tampi tak om hi to table ken zong ka the hian na mi amao le mo zong ki thein te in to te hang zong lungdam ma hang in mai la mai kum na ai por pi sungat is inget ding i thunget ding tampi tak om hi sian thona ai zong ina lon thak na nga na lo mi tampi tak om hi hang mai kum tu ni le som li la li kuma por pi kimin pasian hoi na phoka sian thau na zo na lo ten sian thau na zo a lon thak na nga la lo ten lon thak na nga ina ding tua thunget na phokin mi mal kim ikiap siat ding tua ngen no ma ing lungdam cùng kỳ khe lung mây dòng thênh ta lung doa nắng lâu bằng cùng ngày lâu xin ta ông dia mo ngày bằng ni gác la peace mai nuam hồng cùng ta bên lem qua đại ba tê sa hồng phật tăng lên qua kia lại về bê phang na na rồi bằng abul tê nguồn người bài mi bằng trung bằng núi hello mây mô lô nhìn đun om tông cao khá su bằng bạc ni đi đun om ni toang hồng tung ta bằng tôi nun ngoam say la sa ni nasian za tam lên qua kia bằng
dây lá xa đi na sia ra tâm lên tua kia ô hello bê mô lô ni nun ngoan đông cao khá su nằm bằng bằng ni nun ngông ni tua hồng nun ca bác bằng tôi in nun ngoan dây lá xa ni na sia ra tâm lên tua kia ô na sia ra tâm lên tua kia ô anh em thung cái đi nãy cái lối mà xem mò Hallelujah tàu bạc kia việc pin thung cái làng ngũ tình riêng hun đi riêng chăng à hít sang à anh em chỉ rồi à chụp bây giờ anh em tuổi rồi này hít chăng à tu na hun nuam ta cái thế này đi trong in cùng lùng đâm bò biết cái lô cùng thắc mà dùng in học đi theo tàu pan hít sang à anh nuam rồi à chụp bây giờ tàu pan ra sức nó để trong in chung anh nói việc pin lùng đâm cầu na tu ni na đen in lùng đâm cầu Paul khát tom là sao trong Paul khát tom tuần ý việc pin lùng đâm cầu naนี่ไกลแล้วดีอ่ะตัวเจ้าสูดีจงกันนานนี่ praise the Lord hallelujah นั่นนั่นเลยตัวปานให้ปีนั้นแต่กิจงอ่ะกูแต่ดิ้งตัวปาอากิจิงสังอากิจิงโซอาหอยสังอาหอยโซอาพาสังอาพาโซนั่งมันคนเตะตัวปานวงตั้งหัวกูแต่ดิ้งตัวปานั่งมันเอาให้เซมอาปะเซมฮาเลลูยาตัวปานุนต่างนักจักข้าจักตัวปาจังดีกันมันลุงดำเนินปีนักของพลายหุยดุนยาตัวปาเสียนี่บังอ่ะฮาเลลูยาตัวปานังมันวันเลคริสต์มาสตัวปาอีฟเจ้าตัวปาคริสต์มาสอาจูตัวปาเสียตัวนี้ตัวปาโดนนาจุพิทักตัวปานังมันตาเจนงจะสักมันลุงดำจูวันเลจินันนาบุยนักสานามลกินสีนามันสีคามันคามลุบลบาจิรำเลลุงวันตะกาตัวปาทุกอันองเปียสักเนี่ยปีนักของเอ็นที่ฮาเลลูยาตัวปากันนังนี่ตัวปาเสียตัวนี้นะฮาเลลูยาตัวปานี่เสมากันสอนนี่เลยตัวปาฮาเลลูยาตัวปาตัวนี้นะเปียกๆนะแต่น้องตะกันน้องสักฮาเลลูยาตาเตตุงตัวปานะเฮ้ยนะน้องมูสักเจลมันลุงดำจุกก็หุยกูเสตัวปาน้องเปียกชุบปาเตเฮ้ยเตสังเฮ้ยโซพาสังอาพาโซอาตัวปาชุบพาสังอาชุบพาโซลุงดำนาสังลุงดำนาพาโซเตอาสังตัวเทเจลดินชุบปาน้องเปียกมันลุงดำจุกก็หุยตัวนี้ตัวปานังมาเกี่ยวตัวนาตัวปาตัวนี้อ่ะโอเลตัวปาลุงดำบอลตัวปาดอนนาตัวปาเสียนทุกเอ็นนาละสังนาเตสักเกลเกลเขมลวานังมันตัวปาเสียนตัวนี้นังมาเกี่ยวลุงดำเขานาเตเสียงตัวนำตัวตะกันนงสันดีเนปีนักงเงินฮีทุกเอ็นละสังนาเข็นปกตินังมันตัวปาข้าจิมันปาบังตัวปาตุนลาอโปดินทุบางเป็นเขาหุ่นเจ้าคิดปัดปัดตอบดงนังมันนงวาซอปีนาตงลุงดำจูของเขาฮีจีหุ่นไทยด้วยเลยตัวปากุมทักหุ่นดีเตยส่งอินเขาหุ่นจุปีในดีเข้มเปียวส่งนังมาคุตะกงอาภีตัวนี้ตัวปาฮาเลลูยาพอพิมิเตตัวปาเนกนาดอนนาตัวปาคิบอลมันินอินเนกนาดอนนาเตเนเทดีเข้มลุงดำเนปีนักของปัทวียันเนกนาดอนนาเตตักษาคาลมันจิดำทานาตัวปาจิดำจองนาท่าจองนานบสักจองนาเลกว่าจองนาอันตะกสวกเทียนชุบานเปียกสักดีเวกตอมเลวินตัวนี้ตัวปากักเขนุตะกเจ้าเจ้าจองตัวปาลำเปียบางมาเอ็กซิเดนดีกว่าประตำลำเลวินเสียงจองตะกินไฮวีแกมเบลลำปีแกมเบลเจสมันตะกเสียงโซฮีอาตะกินตัวปาตาเตเสียงเจ้าจงจิดำเลลุงน้ำตะกันหุ่นเตก็จะเทนุนก็เสียงจองน้องตัวปีน้องจองน้องว่าจองปีนังเลยตัวนี้ตัวปาเสียนกันเอกระดอนดีเตวตัวปาลุงดามาฮีเนงนาดอนนาหางาตัวปาชุบะตั้มปิตักเตงอานังมาชุบะกุนตัวบาลวันเทนดินชุบะน้องเปียกสักดีก็มินหาเสียงสันมันพาตรงเลยนาความมีเยซูมินตัวทุกเข้มเปงเงินินอันเลตุยเตจงกระจังคอมดีตัวไปสุขภาพเสียนออาเมนฮาเลลูยานัวเมเลอันเนตเทคนิคไงเลย